ฉันได้กระทำบาปอะไรบ้างในฐานะนักวิชาการด้านบรรพชีวินวิทยาฉันเพิ่งไปที่แหล่งขุดค้นมาฉันสัมผัสมันฟอสซิลกะโหลกไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ที่มีสนามแม่เหล็กผิดปกติทำไมทุกอย่างถึงมืดสนิททันทีฉันถูกดึงดูดเข้าสู่ยุคครีเทเชียสยุคที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์โอ้พระเจ้ามังกรชั่วร้ายตัวใหม่พวกอันธพาลสังคมในยุคครีเทเชียสตอนปลายฉันรับมือได้คนเดียวข้ากลุ่มคนจำนวนมากนี้รีบพุ่งไปข้างหน้าไม่มีแม้แต่เศษกระดูกเหลืออยู่เลยเสียงอะไรนั่นที่จริงแล้วข้างล่างนั้นมีสิ่งมีชีวิตอยู่นิ้วทั้ง5จะมีขนมันคือโอวิแรปเตอร์แผนที่บรรพชีวินวิทยาเล่มนี้เขียนได้ชัดเจนมากสิ่งนี้มีแรงกัดที่น่าทึ่งมากสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดคือพวกมันมีสัญชาตญาณในการปกป้องรังที่รุนแรงที่สุดในยุคครีเทเชียสฉันพลัดตกลงไปในห้องนอนของใครบางคนโดยไม่ตั้งใจออกไปซะศาสตราจารย์เหลียงอย่าเข้ามาใกล้รังของฉันห้ามใครแต่ต้องมันลูกของฉันแม้ว่ามันจะทำให้ฉันต้องเสียชีวิตก็ตามฉันจะฉีกคุณเป็นชิ้นๆเหมือนกันฉันเข้าใจสิ่งที่เขาพูดไม่นี่คือความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเด็กคนไหนแม่คะมันเจ็บมากเลยค่ะแม่เขายังคงมีเลือดไหลอยู่ทำไมเลือดถึงไม่หยุดไหลศาสตราจารย์เหลียงข้าจะใช้ท่านเป็นเครื่องมือในการไว้อะไรให้แก่ลูกของข้าไม่แปลกใจเลยที่เขาถึงได้บ้าคลั่งขนาดนี้หลอดเลือดแดงได้รับความเสียหายรออีกสัก 2-3 นาทีเซียวหลงถึงคราวซวยแล้วไม่ว่าจะทางไหนก็เป็นทางตันอยู่ดีฉันจะต่อสู้ในศึกครั้งนี้มีเพียงฉันเท่านั้นที่สามารถช่วยเขาได้อย่ากลัวเลยฉันไม่มีเจตนาร้ายใดๆลูกของคุณกำลังจะตายต้องดึงหนามนี้ออกเชื่อฉันสิฉันช่วยเขาได้ออร่าของคุณอบอุ่นมากคุณแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าจะไม่ทำร้ายลูกของฉันลองเสี่ยงโชคดูสิสัญชาตญาณความเป็นแม่ของสิ่งมีชีวิตโบราณไม่เคยโกหกอดทนหน่อยนะเดี๋ยวก็จบแล้วเลือดหยุดไหลแล้วขอบคุณครับศาสตราจารย์เหลียงผู้แปลกประหลาดตราบใดที่คุณหยุดขยับตัวตอนนี้ฉันยังไม่กัดเขาคุณหรอกนะปรากฏว่าความสามารถพิเศษที่ผมใช้โกงเกมคือความสามารถในการได้ยินเสียงไดโนเสาร์ดูเหมือนว่าพระเจ้าจะไม่ใจร้ายกับฉันเท่าไหร่โอ้ไม่นะฉันเหนื่อยมากเลยฉันไม่มีแม้แต่แรงที่จะยืนขึ้นด้วยซ้ำเป็นไปได้ไหมว่าฉันซึ่งเป็นนักวิชาการผู้ทรงเกียรติแห่งภาควิชาบรรพชีวินวิทยาคืนนี้คงกลายเป็นอาหารค่ำของมังกรจรจากพวกนี้แน่ๆในที่สุดเราก็เจอเจ้าตัวไร้ขนนี่แล้วนอกจากนี้ยังมีลูกหมีที่ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยเนื้อหอมทุกคนสามารถเริ่มรับประทานอาหารได้แล้วฉีกพวกมันออกเป็นชิ้นๆเขารอดชีวิตมาได้ฉันไม่อยากเชื่อเลยที่จริงแล้วฉันได้ยินเรื่องนี้มาจากปากของพวกอันธพาลยุคครีเทเชียสกลุ่มหนึ่งเขารอดชีวิตมาได้โอวิแรปเตอร์ตัวเมียตัวนี้เองที่ปกป้องฉันเนื่องจากผมมีรหัสโกงที่สามารถเดินทางข้ามยุคครีเทเชียสได้มันคือสนามแม่เหล็กแห่งการรับฟังและการปลอบประโลมฉันลองกำกับเขาดูได้ไหม
นั่งลงเฝ้าระวังพื้นที่โดยรอบสิ่งมีชีวิตสองขาประหลาดตัวนี้กำลังส่งเสียงดังอะไรเขากลัวสัตว์ร้ายที่เพิ่งเห็นจนเสียสติไปหรือเปล่าเข้าใจภาษาแบบทางเดียวประเภท B พวกเขาไม่เข้าใจภาษาของมนุษย์มีเพียงฉันเท่านั้นที่เข้าใจพวกเขาได้ฉันต้องการให้พวกเขาเข้าใจสิ่งที่ฉันหมายถึงดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางกายภาพในระยะยาวเท่านั้นอย่างไรก็ตามในฐานะสัตว์ยักษ์ย้ายดึกดำบรรพ์ IQ ของพวกเขาน่าจะฝึกง่ายกว่าสุนัขฮัสกี้ของฉันใช่ไหมฉันไอไม่ได้อีกแล้วหัวใจเต้นเร็วอาการเวียนศีรษะการวิ่งด้วยความเข้มข้นสูงควบคู่กับการช่วยเหลืออย่างสุดขีดเมื่อสักครู่นี้ฉันมีภาวะสูญเสียน้ำอย่างรุนแรงหากไม่สามารถหาแหล่งน้ำสะอาดได้ในยุคครีเทเชียสฉันคงตายเพราะกระหายน้ำหรือไม่ก็ถูกกินก่อนน้ำของแม่ฉันเจ็บเขามากเลยอย่ากลัวที่จะดื่มน้ำแม่จะพาหนูไปหาแม่น้ำสายใหญ่นั้นคุณหมายความว่าคุณรู้ว่าที่ไหนมีน้ำใช่ไหมพาฉันไปและอยู่ใกล้ๆฉันสัตว์สองขาที่อ่อนแอคุณช่วยชีวิตลูกของฉันไว้ฉันจะไม่ยอมให้แกตายเพราะกระหายน้ำในดินแดนของฉันเด็ดขาดเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรโดยไม่คิดหน้าคิดหลังนี่คือยุคครีเทเชียสในสถิติความน่าจะเป็นของการตายทางบรรพชีวินวิทยาแหล่งน้ำยิ่งสงบและสวยงามมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นยิ่งโรงฆ่าสัตว์ตามธรรมชาติมีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนักล่าชั้นยอดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดเขาชอบดื่มน้ำจากเหยื่อของเขาการโจมตีที่ร้ายแรงเมื่อความระมัดระวังลดลงมันเหมือนกับความคิดที่เก็บซ่อนไว้ในใจของปลาตัวเล็กๆที่แย่งชิงอาหารกันฉันคงประมาทเกินไปน้ำที่นี่กว้างและใสสะอาดมองเห็นได้ชัดเจนมากไม่น่าจะมีไดโนเสาร์น้ำขนาดใหญ่ซุ่มโจมตีอยู่โอ้ศาสตราจารย์เลี้ยงสัตว์ประหลาดใต้น้ำสุดแสบปล่อยเขาไปปล่อยตัวคนที่ช่วยชีวิตลูกฉันไปเถอะแม่ของศาสตราจารย์เหลียงถูกน้ำกลืนหายไปนี่คือกบปีศาจสัตว์ประหลาดสะเทินน้ำสะเทินบกเลือดเย็นระดับต่ำตัวนี้สมองไม่มีความสามารถในการรับรู้การสื่อสารทางอารมณ์พลังแห่งความสงบของฉันไม่ได้ผลกับเขาเลยเลขที่ช่องว่างความแข็งแกร่งสมบูรณ์นั้นกว้างเกินไปสัตว์ร้ายตัวนี้ขาดความสามารถในการปลอบประโลมและทำให้จิตใจสงบลงสำหรับเขาแล้วมันเหมือนกับการโยนไข่มุกให้หมูเป็นไปได้ไหมว่าฉันซึ่งเป็นนักเรียนที่เรียนดีที่สุดในภาควิชาบรรพชีวินวิทยาฉันอยากตายอย่างทรมานในปากกบจริงๆเดี๋ยวก่อนการได้ยินของกบจะเสื่อมลงไม่ใช่เหรออย่างไรก็ตามมันมีความไวต่อการเปลี่ยนแปลงความถี่ต่ำอย่างมากนี่คือจุดอ่อนร้ายแรงเพียงอย่างเดียวของมันฉันรู้สึกเหมือนหัวจะระเบิดแล้วอะไรความรู้เปลี่ยนชะตาชีวิตบรรพบุรุษของกบเมื่อ70 ล้านปีก่อนยังไม่เคยสัมผัสกับอำนาจเบ็ดเสร็จของอุตสาหกรรมหนักสมัยใหม่ใช่ไหมกลิ่นเลือดดึงดูดวิญญาณจากยามค่ำคืนพวกเขาเร็วเกินไปเรากำลังถูกจับตามองอยู่การสื่อสารกันบ่อยครั้งในกลุ่มสัตว์นักล่ากลางคืนมันอาจจะเป็นฝูงเวโลซิแรปเตอร์หรือเปล่าฝันร้ายในยุคครีเทเชียสที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นมีมากเกินไปพวกเขาทั้งหมดถูกดึงดูดมาที่นี่ด้วยกลิ่นเลือดเหม็นเน่าของคางคกที่ตายแล้วตัวนั้นผีสัตว์สองขาฉันซ่อนตัวได้ดีตราบเท่าที่ฉันยังมีลมหายใจอยู่
พวกเขาจะไม่สามารถแตะต้องแม้แต่เส้นผมบนศีรษะของคุณได้เลยข้างนอกมีดวงตาที่เปล่งประกายมากมายเลยค่ะแม่ฉันกลัวจังเลยว่าเราจะถูกกินมันเป็นกลุ่มของเวโลซิแรปเตอร์พระเจ้าทุกอย่างในหนังล้วนเป็นเรื่องโกหกเวโลซิแรปเตอร์ตัวจริงนั้นสูงไม่ถึงคนด้วยซ้ำมีขนาดพอๆกับสุนัขล่าสัตว์ตัวใหญ่เท่านั้นแต่เป็นเพราะขนาดที่เล็กของมันนั่นเองความสามารถในการพรางตัวและว่องไวในเวลากลางคืนขยายใหญ่ขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดมันคือมีดพกสำหรับลุยป่าที่สมบูรณ์แบบที่สุดพวกเขาไม่ได้บุกโจมตีอย่างไม่คิดหน้าคิดหลังแต่พวกเขากลับค่อยๆกระชับวงล้อมให้แน่นขึ้นอย่างอดทนความรู้สึกอึดอัดจากการกดดันทางยุทธวิธีนี้อย่างง่ายเมื่อเทียบกับการเผชิญหน้ากับรถหุ้มเกราะหนักติดอาวุธครบครันนอกจากนี้ยังทำให้ผู้คนสิ้นหวังด้วยเหยื่อถูกล็อกไว้แน่นสนิทแล้วแม่มังกรตัดไข่กำลังเครียดจากรูปร่างและสภาพร่างกายเป็นปัจจัยหลักก้าวร้าวอย่างมากโปรดสังเกตสิ่งมีชีวิตสองขาที่ไม่มีขนตัวนั้นเขากำลังถือวัตถุแข็งที่มีคุณสมบัติสะท้อนแสงอยู่ในมือระดับอันตรายไม่ทราบแน่ชัดอย่าเพิ่งเข้าใกล้เขาเลยดำเนินการตามกลยุทธ์การตัดแต่งหมายเลข 3ใช้กลลวงเพื่อดึงและกระชากกันและกันปิดกั้นเส้นทางหลบหนีของแม่ขับไล่สัตว์ร้าย2เขาไร้ขนตัวนั้นออกไปจากวงกลมป้องกันเตรียมพร้อมที่จะลงมือปฏิบัติพระเจ้านี่ไม่ใช่การล่าสัตว์ป่านี่คือการปิดล้อมทางทหารที่วางแผนไว้อย่างแม่นยำที่สุดลดระดับ IQ ของพวกเขาลงเหนือกว่าความเข้าใจทั่วไปของมนุษยชาติเกี่ยวกับไดโนเสาร์อย่างสิ้นเชิงอาฮากลับเข้าไปในความมืดฉันจะบดขยี้กระดูกของคุณอย่ารีบร้อนออกไปนั่นคืออย่าล่อกลยุทธ์ในการล่อเสือให้ห่างจากภูเขากลับมาเร็วๆนะระวังจุดบอดโอ้บุกโจมตีเหล่าอสูรกายล่องหนที่น่ารังเกียจเหล่านี้ฉันมองไม่เห็นพวกเขาเลยยางกงดึงระบบตัดการทรงตัวด้านข้างในจุดบอดหลังจากโจมตีจนศัตรูตายเขาก็หนีออกจากสนามรบไปทันทีนั่นน่ากลัวมากเผชิญหน้ากับกำลังรบที่เหนือกว่าอย่างเด็ดขาดทางยุทธวิธีมังกรตัวเมียได้เปรียบเรื่องขนาดตัวและพละกำลังมหาศาลพวกเขาถูกเอาเปรียบอยู่ฝ่ายเดียวอย่างสิ้นเชิงศาสตราจารย์เหลียงผู้แปลกประหลาดเลือดของฉันใกล้หมดแล้วฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วฉันจะทุบพวกมันให้แตกทั้งหมดและสร้างช่องว่างขึ้นมาคุณพาลูกของฉันแล้วกระโดดลงไปในแม่น้ำอีกคนหนึ่งก็จะรอดชีวิตได้แม่อย่าตายนะเหล่าสิ่งมีชีวิต2 ขาโปรดช่วยแม่ของพวกเจ้าด้วยช่วยแม่ด้วยฉันจะคืนเนื้อแห้งทั้งหมดให้คุณทิ้งเพื่อนร่วมรบและหนีไปฉันเป็นมนุษย์ที่มีศักดิ์ศรีกลุ่มโจรยุคครีเทเชียสกลุ่มนี้คุณคิดจริงๆหรือว่าคุณจะเอาชนะเราได้เพียงเพราะคุณรู้กลยุทธ์เพียงเล็กน้อยชายร่างใหญ่คนนั้นเหนื่อยล้ามากเสียเลือด 30% หัวหน้ากลุ่มเรียกร้องให้ดำเนินการตัดคอโดยทันทีเหยื่อที่ไม่มีขนนั้นสู้เราไม่ได้หรอกแต่ดวงตาของเขานั้นอันตรายผู้นำวิงวอนขอให้ถูกฉีกเป็นชิ้นๆไปพร้อมกับเขาด้วยหุบปากทุกคนอยู่ในสถานะเตรียมพร้อมการต่อสู้ระหว่างสัตว์อสูรวิญญาณนั้นอันตรายที่สุดรักษาแรงดันระดับไมโครเมื่อเขาสูญเสียเลือดไป 50%หลังจากสูญเสียความสามารถในการต่อต้านไปอย่างสิ้นเชิงแล้วเท่านั้นสิ่งที่ฉันต้องการคือตัวจับเวลาที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายใดๆหากต้องการจับโจรต้องจับกษัตริย์ก่อนกลุ่มคาตกเลือดเย็นกลุ่มนี้มันมีระบบลำดับชั้นที่เข้มงวดอย่างยิ่งตราบใดที่คุณหยุดมันเสียผู้บัญชาการคนนั้นเครื่องจักรกลุ่มนี้พึ่งพาระบบยุทธวิธีเป็นอย่างมากมันจะกลายเป็นอัมพาตโดยสมบูรณ์ความพิการและความผิดปกติในสังคมที่เชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในหลักการอยู่รอดของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในป่าดึกดำบรรพ์ยุคครีเทเชียสที่ซึ่งผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอดได้เวโลซิแรปเตอร์ที่มีความพิการแต่กำเนิดพวกมันน่าจะถูกพวกเดียวกันเองกินเป็นอาหารตั้งแต่ยังเด็กแล้วแต่เขาไม่เพียงแต่รอดชีวิตเท่านั้นนอกจากนี้เขายังกลายเป็นผู้นำที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเขามีร่างกายไม่แข็งแรงเขาอาศัยการพัฒนา IQ ที่สูงผิดปกติอย่างมากสิ่งนี้ช่วยชดเชยการขาดแคลนกำลังทหารได้เขานั่งบนบัลลังก์สัตว์ร้าย2 ขาไร้ขนตัวนั้นทำไมคุณมองฉันแบบนั้น
เขากำลังมองดูแขนที่ถูกตัดขาดของฉันอยู่เขาสงสารฉันดำเนินการบีบคอครั้งสุดท้ายทันทีควักลูกตาของเขาออกมา55แม้จะมี IQ สูงก็ยังเป็นแบบนั้นคุณสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นแค่คนบ้านนอกแก่ๆที่ไม่เคยเห็นเทคโนโลยีด้านออปโตอิเล็กทรอนิกส์มาก่อนมาเร็วปล่อยให้พวกบ้านนอกหัวโบราณอย่างพวกแกสัมผัสประสบการณ์การลดมิติด้วยเทคโนโลยีออปโตอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ตาฉันมีบางอย่างแทงทะลุเข้าไปดวงตาของฉันมองไม่เห็นมันเจ็บมากจนฉันมองไม่เห็นอะไรอีกแล้วขบวนถอยทัพถูกซุ่มโจมตีท่านผู้นำโปรดช่วยข้าพเจ้าด้วยช่างงดงามเหลือเกินสัตว์ร้ายสองเขาตัวนั้นคว้าดวงอาทิตย์ไปได้จริงๆเขาเป็นเทพเจ้าที่สามารถขับไล่ความมืดมิดในยามค่ำคืนได้หรือไม่อย่าขยับรู้สึกถึงฉันนะถ้าฉันอยากจะฆ่าคุณตอนนี้คุณกลายเป็นศพแล้วฆ่าฉันสิแล้วฉันจะกลายเป็นคนพิการฉันจะไม่ยอมก้มหัวให้เหยื่อที่ได้กว่าเด็ดขาดกลุ่มชาติพันธุ์ของฉันเราไม่ต้องการคนไร้ค่าที่แม้แต่จะจับเหยื่อยังทำไม่ได้ท่านผู้นำคุณไม่ใช่เศษขยะนำพาเผ่าด้วยร่างกายที่พิการอย่างมากการเอาชีวิตรอดจากยุคครีเทเชียสอันโหดร้ายคุณเก่งกว่าทีเร็กที่พึ่งพาแต่กำลังกายเพียงอย่างเดียวเสียอีกเราทุกคนต้องยิ่งใหญ่คุณเหนื่อยเกินไปแล้วไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเองต่อไปแล้วลดความระแวงลงฉันจะรักษาคุณคุณเข้าใจความเจ็บปวดของฉันจริงๆหรือเปล่าศาสตราจารย์เหลียงผู้แปลกประหลาดฉันเป็นผู้นำเผ่าฉันขอเสนอต่อท่านฉันไม่อยากเชื่อเลยจริงๆแล้วฉันสามารถใช้ไฟฉายและเหตุผลช่วยได้เขารอดชีวิตมาได้เริ่มตั้งแต่วันนี้ทีมพิเศษเฉพาะยุคครีเทเชียสของฉันเองการเผชิญหน้าครั้งแรกกับหน่วยไร้ประโยชน์ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วช้าเกินไปด้วยยักษ์ใหญ่ที่หนักและเคลื่อนที่ช้าตัวนี้การเผชิญหน้ากับสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่เราทุกคนจะกลายเป็นอาหารฉันไม่รู้จริงๆเหตุใดผู้นำสองขาจึงต้องแบกรับภาระนี้โอ้เจ้าหนูพิการลองมองลูกของฉันด้วยสายตาแบบนั้นอีกครั้งสิฉันจะเหยียบหัวแกให้จมโคลนเลยทำไมคนอื่นๆที่เดินทางข้ามเวลามักจะมีมังกรเขียวอยู่ทางซ้ายและเสือขาวอยู่ทางขวาเสมอเรียกเชนรอนโดยตรงไม่เพียงแต่ผมจะสามารถปราบปรามเฉพาะคนแก่คนอ่อนแอคนป่วยและคนพิการเท่านั้นแต่สองคนนี้เกลียดกันมากการนำทีมนั้นยากกว่าการเอาชีวิตรอดในยุคครีเทเชียสเสียอีกให้ตายเถอะขนาดปัจจุบันของเราในสถานที่ที่แสนเลวร้ายแห่งนี้มันอาจกลายเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยของคนอื่นได้ทุกเมื่อผู้นำซ่อนตัวอยู่กระแสลมแรงมหาศาลที่พัดอยู่เหนือศีรษะคือความตายเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่สัตว์นักล่าบนบกความรู้สึกถูกกดขี่ที่น่าหวาดกลัวนี้มันคือความเหนือกว่าทางอากาศอย่างเด็ดขาดจากบนท้องฟ้าแรงดันลมบ้านี่ในป่ายุคครีเทเชียสมีกรณีเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ลงจอดฉุกเฉินอีกหรือไม่นี่คือสิ่งมีชีวิตบินได้ขนาดยักย้ายกระแสความตั้งใจอันแรงกล้าให้ตายเถิดต้นไม้เตี้ยขนาดนี้มันแทบจะเป็นจุดบอดตามธรรมชาติเลยทีเดียวเราอยู่ในแสงสว่างส่วนเขาอยู่ในความมืดแย่แล้วพวกมันกำลังมาหาฉันสัตว์ที่มีคนระดับต่ำคุณคิดจริงๆหรือว่าฉันเป็นเป้าหมายที่ง่ายปล่อยนกพิราบตัวเล็กน่ารำคาญตัวนั้นไปซะยังไม่ใช่ตาของคุณที่จะทานมันนะโอ้ปล่อยฉันไปซะเจ้าสัตว์ประหลาดมีปีกน่าเกลียดผู้นำสองขาช่วยด้วยฉันไม่อยากกลายเป็นมูลนกตัวนี้
สัตว์ร้าย2 ขานกเลวพวกเขาจับลุงแขนด้วนคนนั้นได้และพาเขาขึ้นไปบนฟ้ามันเป็นเทโรซอร์ทั่วไปผู้ปกครองทางอากาศขนาดกลางมีปีกกว้าง6 เมตรฉันเคยเห็นสัตว์ประหลาดตัวนี้ในหนังสือคู่มือบรรพชีวินวิทยาถึงแม้พวกมันจะไม่มีฟันก็ตามแต่พลังการยึดเกาะของกรงเล็บหลังนั้นน่ากลัวมากมันสามารถบดขยี้กระดูกสันหลังของเหยื่อได้อย่างง่ายดายนี่คือรถคู่ใจของผมเลยครับยูโรคาโกถือเป็นการขนส่งอาหารในพื้นที่สูงแย่จังไกลเกินไปสนามแม่เหล็กไม่สามารถแผ่ไปถึงได้การสื่อสารด้วยท่าทางก็ไม่ได้ผลเช่นกันผู้บัญชาการยุทธวิธีอัจฉริยะที่ได้รับการคัดเลือกในที่สุดฉันจะไม่ยอมให้คุณตายคาที่ในวันแรกของการทำงานอย่างเด็ดขาดแม้ว่าเทโรซอร์ทั่วไปจะมีขนาดใหญ่มากก็ตามแต่เพื่อที่จะบินได้สมดุลจะคงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีความตึงของเยื่อหุ้ม2 ชั้นเท่านั้นตราบใดที่พื้นผิวปีกของเขายังได้รับความเสียหายความไม่เพียงพอของระบบลมเขาเปรียบเสมือนว่าที่เชือกขาดวันนี้ฉันจะแสดงให้คุณเห็นเจ้านกยักษ์ย้ายดึกดำบรรพ์สัมผัสประสบการณ์การถูกมนุษย์ใช้สติปัญญาเหนือกว่าในการวางแผนกลยุทธ์ลงมานี่เกิดอะไรขึ้นปีกของฉันถูกสัตว์ประหลาดบางชนิดกัดความสมดุลได้หายไปแล้วนกขนาดใหญ่ที่บินในระดับต่ำคุณคงสนุกกับการจับตัวฉันเมื่อกี้นี้สินะดูสิว่าฉันจะเชือดคอแกยังไงออกไปซะเจ้าตัวเล็กฉันจะเหยียบหัวมันให้แหลกละเอียดเลยเพื่อป้องกันไม่ให้เขามาคุกคามลูกของฉันอีกหยุดตรงนั้นอนิจจากองทหารราบที่ประกอบด้วยคนแก่คนอ่อนแอคนป่วยและคนพิการได้ก่อตัวขึ้นแล้วตอนนี้สิ่งที่ขาดไปก็คือความเหนือกว่าทางอากาศซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญมากเครื่องบินลำนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการลาดตระเวนทางอากาศบินไม่ได้มันบินไม่ได้อีกต่อไปแล้วพวกมันจะถูกสัตว์ประหลาดบนพื้นดินกินได้โปรดเถอะศาสตราจารย์เหลียงผู้แปลกประหลาดอย่ากินฉันเลยปีกของฉันเจ็บมากเลยฉันไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมอย่ากลัวเลยไม่มีใครจะกินคุณหรอกคุณกำลังถูกพันธนาการอยู่ต่างหากกระดูกไม่ได้หักตราบใดที่คุณประพฤติตัวดีต่อจากนี้ไปฉันจะกินเนื้อสัตว์คำ2 คำเราจะไม่ปล่อยให้คุณอดอยากเด็ดขาดว้าวนกตัวใหญ่ประหลาดตัวนั้นกลายเป็นนกตัวใหญ่ที่เรียบร้อยไปแล้วศาสตราจารย์เหลียงสุดยอดมากโอเคมีคนต้องหาอาหารเพิ่มอีกคนแล้วการขโมยเนื้อสัตว์เป็นภาระอีกอย่างหนึ่งรสนิยมของผู้นำ2 ขานั้นแย่ลงเรื่อยๆไม่มีใครรับมือได้ง่ายเลยสักคนอย่างไรก็ตามท่อคาร์บอนระดับสูงสุดของรถทั้งภาคพื้นดินนอกเหนือจากเครื่องบินลาดตระเวนทางอากาศรุ่นแรกนี้แล้วหน่วยปฏิบัติการคนเกียจคร้านยุคครีเทเชียสของฉันในที่สุดมันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแม้ว่าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคบ้างก็ตามมันหนาวมากเลยเพราะหมวกคลุมอาบน้ำมันติดกับตัวฉันหยดน้ำเจ้ากำนี่หนักเกินไปปีกอันสูงส่งของข้ากำลังจะเน่าเปื่อยอยู่ในโคลนซึ่งเงียบไปสัตว์มีขนอีกเรื่องหนึ่งฉันจะเตะแกไปกองโคลนเพื่อให้อาหารปลารักษารูปแบบอย่าสร้างปัญหาให้หัวหน้าสภาพอากาศสุดขั้วในยุคครีเทเชียสนั้นคาดเดาไม่ได้เลยปริมาณน้ำฝนในฝนตกหนักครั้งนี้ในยุคปัจจุบันมันสามารถก่อให้เกิดภัยพิบัติทางธรณีวิทยาที่ร้ายแรงได้ในทันทีถ้ามันเปียกอยู่เรื่อยๆยังไม่เคยถูกไดโนเสาร์กินเนื้อกินเป็นอาหารว่างยามดึกในที่สุดฉันก็สามารถรวบรวมกลุ่มผู้สูงอายุผู้ที่อ่อนแอผู้ป่วยและผู้พิการกลุ่มนี้ไว้ได้พวกเขาคงถูกโรคระบาดกำจัดไปก่อนแล้วตรงนั้นมีถ้ำธรรมชาติอยู่ทุกคนกัดฟันแน่นบุกไปเลยอย่าปล่อยให้ตัวเองล้าหลังแม่วิ่งโคลนแดงผู้สอนกำลังตามทันแล้วอย่าละทิ้งลูกของฉันผู้นำยูนิคอร์นพบที่หลบภัยแล้วอีกไม่นานเราก็จะปลอดภัยแล้วท่านผู้นำอย่าเพิ่งยอมแพ้ลุกขึ้นพื้นดินตรงนี้กำลังหายใจอยู่พื้นดินกำลังหายใจพื้นดินกำลังหายใจกฎข้อแรกของสรีวิทยาโบราณสำหรับการเอาชีวิตรอดในป่าในสมัยโบราณรังธรรมชาติที่แห้งที่สุดและสะดวกสบายที่สุดบ่อยครั้งที่สถานที่นั้นถูกครอบครองโดยเจ้าของที่น่ากลัวที่สุดไปแล้ว
เราแทบจะไปส่งถึงหน้าบ้านพวกเขาแล้วพระเจ้าของฉันนี่คือรถถังหลักยุคคริเทเชียสที่มีชีวิตหนังสือแผนที่บรรพชีวินวิทยาไม่ได้ระบุเช่นนั้นแอนคิโลซอรัสชอบพื้นที่โล่งหรือไม่ชายร่างใหญ่คนนี้ทำไมคุณถึงมาที่ถ้ำกลางเขาเพื่อหลบฝนหลังจากบุกรุกและพวกเขากลับไปยุ่งกับสิ่งที่ยากจะแก้ไขนี้เสียแล้วโอ้โหสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งจังเลยมันเจ็บปวดเหลือเกินปีกอันสง่างามของฉันกำลังจะพังทลายลงแล้วช่วยด้วยครับหัวหน้าถอยไปเปลือกของเจ้านี่แข็งกว่าหินเสียอีกรงเล็บของฉันตัดมันไม่ได้เลยเขานั่นแหละไอ้คนบ้าที่ชอบทุกๆอย่างด้วยหางของมันอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเราไปหลบอยู่มุมห้องแล้วอย่าขยับไปไหนดีกว่าทุกคนนอนลงและอย่าวิ่งเล่นฉันถูกหางของมันเฉี่ยวไปแม้แต่ทีเร็กก็อาจได้รับบาดเจ็บกระดูกแตกละเอียดได้มีบางอย่างผิดปกติสัตว์กินพืชแม้จะมีสัญชาตญาณหงส์ถิ่นที่แข็งแกร่งแต่เว้นแต่จะเผชิญกับภัยคุกคามถึงชีวิตมิเช่นนั้นแล้วการใช้พลังงานมากขนาดนี้คงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากเพื่อดำเนินการโจมตีที่สิ้นเปลืองและบ้าคลั่งเช่นนั้นต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆมันเจ็บปวดมากหางของฉันกำลังจะหักแล้วใครก็ได้ช่วยฉันทีเจ็บมากเลยไปให้พ้นและอย่ามาแตะหางฉันไม่ใช่ความโกรธเป็นการอาละวาดที่เกิดจากความเครียดและความเจ็บปวดอย่างรุนแรงในที่สุดฉันก็พบต้นตอของปัญหาแล้วหัวหน้าหน่วยแขนเดียวจงทำตามคำสั่งของฉันดึงความสนใจของรถถังจากด้านหน้าฉันจะทำการผ่าตัดให้เขาท่านผู้นำคุณบ้าไปแล้วหรือเปล่านั่นมันก็แค่การเดินไปสู่ความตายเท่านั้นแหละนับตั้งแต่ที่เรายอมรับคุณเป็นผู้นำของเราฉันฝากชีวิตไว้ในมือคุณเรียบร้อยแล้วทุกคนดูนี่สิพละกำลังอันน่าสมเพชของคุณคงไม่พอที่จะทำร้ายฉันได้หรอกขอขึ้นเงินเดือนให้ฉันหน่อยมันนี่เจ็บอีกแล้วความตึงเครียดที่แหลมคมราวกับหนามนั้นหายไปแล้วแปลกสองเท้าเจ้าเด็กเหลือขอถึงแม้ตัวเธอจะมีกลิ่นเหม็นมากก็ตามแต่คุณมีทักษะที่ดีไอ้คนบ้าในเกราะเหล็กนี่ลูกของฉันเกือบตายเมื่อสักครู่นี้สิ่งมีชีวิตสองขาทั้งหลายจงหลีกทางให้เขาชายร่างใหญ่คนนี้ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ฉันไม่ได้บ้าหรอกฉันแค่เจ็บปวดมากเกินไปดังนั้นฉันจึงอยากทำลายทุกสิ่งที่ฉันเห็นพวกคุณเสียงดังเกินไปแต่ฉันไม่ได้ไม่ชอบมันนะเฮ้เฮ้เฮ้นี่อะไรกันเนี่ยฉันเดินทางผ่านยุคคริเทเชียสฉันถูกไดโนเสาร์รับเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมโดยไม่เต็มใจดีแล้วพวกเขาไม่เพียงแต่ได้บริการที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้าและมีที่น่าทึ่งเท่านั้นผู้นำมันถูกลดระดับลงไปเป็นแค่ลูกหมีที่ต้องการเกราะป้องกันด้วยซ้ำทีมนี้มีศักยภาพที่จะเป็นผู้นำในอนาคตหรือไม่ฉันไม่สนหรอกฉันแค่ต้องการเจ้าตัวใหญ่ตัวนี้ไว้เป็นอะไหล่สำรองฉันจะกวาดมันไปยังไงก็ได้เขาจะปกป้องมันยังไงก็ได้ทำไมแม้ว่าบอดี้การ์ดติดอาวุธหนักคนนี้จะคอยปกป้องคนของตัวเองมากเกินไปแต่กับเขาอย่างน้อยก็ในป่าฝนที่มีตัวอักษรสีขาวนับจากนี้เป็นต้นไปเรามีป้อมปราการเคลื่อนที่ปลอดภัยอย่างสมบูรณ์แบบทีมลูเซอร์สควอดได้เริ่มต้นก้าวแรกสู่การอัปเกรดอย่างเป็นทางการแล้วที่นี่เป็นสถานที่แบบไหนกันน้ำมีกลิ่นเหม็นเหมือนไข่เน่าอย่างรุนแรงขนอันสูงส่งของข้ากำลังจะถูกทำลายด้วยกลิ่นเหม็นเน่าแล้วฉันนี่มีคุณสมบัติเหมาะสมฉันอยากกลับขึ้นไปบนต้นไม้กลิ่นแถวนี้มันไม่ปกติครับหัวหน้าสัญชาตญาณของฉันบอกฉันอย่างนั้นอันตรายที่มองไม่เห็นซ่อนตัวอยู่ในหมอกเบื้องหน้าโคลนที่นี่นิ่มเกินไปไม่มีแม้แต่พื้นผิวแข็งๆที่คุณสามารถออกแรงได้หากถูกโจมตีเราไม่สามารถวิ่งเร็วได้หรอกแม่ตัวเหม็นมากฉันคิดในใจว่ากลิ่นนั้นทำให้ฉันเวียนหัวกลิ่นไข่นกก๊าซสีเหลืองเขียวนี่คือพิษที่มีไฮโดรเจนซัลไฟด์เข้มข้นสูงอย่างแน่นอนนี่คือพิษที่มีไฮโดรเจนซัลไฟด์เข้มข้นสูงอย่างแน่นอน
ในยุคปัจจุบันความเข้มข้นของไฮโดรเจนซัลไฟด์นี้มากพอที่จะทำให้เส้นประสาทของคนเราเป็นอัมพาตได้ภายในไม่กี่นาทีตายทันทีธรรมชาติกำลังวางกับดักต่างๆไว้ให้เราเพิ่งผ่านจุดดินถล่มมาพวกเขาเข้าไปในห้องรมแก๊สอีกครั้งทั้งหมดนั้นหยุดเคลื่อนไหวทันทีหมอกนี้มีพิษร้ายแรงมากการสูดดมเข้าไปมากเกินไปอาจนำไปสู่ชะตากรรมของมังกรได้เซียวหลงคุณเป็นส่วนหนึ่งของทีมนักกองหลังถอยร่นไปตามเส้นทางเดิมทันทีเจ้าคนเจ้าเล่ห์นั่นฉันเร่งอะไรไม่ได้หรอกต่อให้ฉันอยากทำก็เถอะโคลนนี้เหนียวติดเท้าเกินไปยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเหนียวแน่นมากขึ้นเท่านั้นนี่มันแย่มากนี่เป็นความผิดร้ายแรงในยุทธศาสตร์การทหารถ้ามันติดอยู่ที่นี่ทีมของเราสูญเสียรถถังที่แข็งแกร่งที่สุดไปแล้วผู้นำถอยหลังมีสิ่งมีชีวิตมากมายอยู่ข้างล่างนี้และความเร็วก็เร็วผิดปกติในสภาพแวดล้อมที่อันตรายและเป็นพิษร้ายแรงนี้ยังมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระอีกด้วยสามารถล่าเป็นฝูงในพื้นที่ชุ่มน้ำได้มันถูกดัดแปลงเป็นพิเศษให้เข้ากับดินแดนแห่งความตายแห่งนี้อย่างแน่นอนนักฆ่าพื้นเมืองทัศนวิสัยต่ำเกินไปศัตรูอยู่ในความมืดขณะที่เราอยู่ในแสงสว่างนอกจากนี้แอนคิโลซอรัสยังติดอยู่ในโคลนอีกด้วยหากเกิดสงครามขึ้นในพื้นที่นี้เราจะต้องอ่อนล้าและตายไปอย่างแน่นอนเราต้องขจัดจุดบอดในขอบเขตการมองเห็นของเราโดยทันทีหาถนนลูกรังแข็งที่ไดโนเสาร์แอนคิโลซอรัสสามารถเดินได้เฮ้คุณมองอะไรอยู่เหรอฉันกำลังพูดถึงคุณอยู่เครื่องบินลาดตระเวนของกองทัพอากาศจึงบินขึ้นทันทีช่วยฝ่าม่านหมอกพิษนี้ให้ฉันทีลองมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นรอบตัวเราบ้างหาทางเอาตัวรอดให้ได้อากาศที่นี่มันน่าขยะแขยงยิ่งกว่าเนื้อเน่าที่วางทิ้งไว้10 วันเสียอีกศาสตราจารย์เหลียงหัวหน้าถ้าคุณหาอะไรอร่อยให้ฉันกินไม่ได้ครั้งต่อไปฉันจะไม่เชื่อฟังคำสั่งแน่นอนมันเป็นฝูงหมูป่าดูร้ายจระเข้กลายพันธุ์เหล่านี้พวกมันแทบจะเป็นฝูงม้าป่าหมาในหนองน้ำเลยทีเดียวข้างหน้ามีทางเดินที่เป็นหินครุขระซึ่งคุณสามารถถอยกลับได้แต่ถูกขั้นด้วยหนองน้ำโคลนนอกจากมังกรที่มีเกราะหนาแล้วยังมีมังกรตัวนั้นอีกด้วยสมาชิกคนอื่นๆมันเป็นเรื่องที่ยากจะลืมเลือนปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันในฐานะผู้นำตราบใดที่พวกเขายังกล้าที่จะแสดงใบหน้าออกมาฉันเชือดคอพวกมันทีละตัวฉันคือลิงแดงหมายเลข1ไอรอนเชลทำไมคุณไม่ดึงขาให้แรงกว่านี้ล่ะสัตว์ประหลาดน่าเกลียดเหล่านั้นกำลังจะกัดหางคุณแล้วโคลนนั้นนิ่มเกินไปกรงเล็บของฉันไม่สามารถยึดหินที่อยู่ด้านล่างได้ฉันก็อยากปกป้องพวกแกเหมือนกันนะเจ้าเด็กดื้อทั้งหลายแต่ฉันยืนขึ้นไม่ได้ปีศาจในโคลนเผยเขี้ยวออกมาแล้วค่ะแม่น่ากลัวจังแอนคิโลสรัสหนักเกินไปไม่สามารถดึงออกมาได้ด้วยวิธีการทั่วไปเนื่องจากไม่มีทางหนีงั้นเราก็เลิกวิ่งกันเถอะด้วยความสิ้นหวังอย่างที่สุดหนทางเดียวที่จะยุติภาวะชะงักงันนี้ได้คือการใช้กลยุทธ์สมัยใหม่ทีมทั้งหมดฟังคำสั่งของฉันอย่าตื่นตกใจคุณตัวใหญ่ไม่ต้องวิ่งตอนนี้ก็ได้ฉันต้องการให้คุณใช้เกราะที่ทำลายไม่ได้ของคุณสร้างสะพานแห่งชีวิตให้กับทีมงานของเราทุกคนเจ้าตัวใหญ่ฟังฉันนะดึงขาหน้าออกจากโคลนมันกระแทกเข้ากับหินแข็งฝั่งตรงข้ามอย่างแรงขาขวาของเขาเกาะรากต้นไม้ด้านนี้ไว้แน่นใช้หลังของคุณสร้างสะพานเชื่อมระหว่างทีมของเราทั้งหมดโคลนลื่นเกินไปสำหรับเด็กเล็กๆแต่เกราะของฉันแข็งแกร่งพอเหยียบฉันเพื่อผ่านไปทีมทั้งหมดล่าถอยกลับไปมังกรไข่ยักย้ายกับเด็กๆเริ่มจากสิ่งแรกก่อนแล้วค่อยติดตามผลกอดเด็กไว้ให้แน่นผู้นำมังกร2 ขาได้ปูทางให้เรารอดชีวิตอยากจะมาหาเรื่องหัวหน้าของฉันหรือก่อนอื่นขอถามอุ้งเท้าของฉันก่อนว่าเห็นด้วยไหมสัตว์ประหลาดน่าเกลียดกินโคลนเต็มปากของดวงอาทิตย์แก่ของฉันซะเยี่ยมเลย55ระบบป้องกันภาคพื้นดินพร้อมการโจมตีทางอากาศที่แม่นยำกลุ่มของฉันประกอบด้วยคนแก่อ่อนแอป่วยและพิการในยุคก่อนประวัติศาสตร์ซึ่งรวบรวมมาจากแหล่งต่างๆในที่สุดไพ่เอสก็ถูกเล่นในวันนี้การประสานงานทางยุทธวิธีระดับหน่วยรบพิเศษชายร่างสูงหดขาเข้าพลิกตัวฉันกำลังปล่อยวาง
เจ้าสัตว์ร้าย2 ขาไร้ขนตัวนี้มันสามารถเปลี่ยนเปลือกโลหะขนาดใหญ่ให้กลายเป็นสะพานได้จริงๆตามเขาไปบางทีฉันอาจจะสามารถเอาชีวิตรอดในโลกที่เลวร้ายนี้ได้นานกว่านี้จริงๆสิ่งมีชีวิต2 ขาเหล่านั้นได้พาเราหนีพ้นอันตรายอีกครั้งหนึ่งสติปัญญาของเขานั้นยิ่งใหญ่กว่าฟันของที่เร็กเสียอีกกลัวที่จะทำเพลงถ้าฉันไม่ตกลงมาจากฟ้าเมื่อกี้นี้พวกคุณทุกคนจะกลายเป็นเศษอาหารในใบไผ่หึ่มมันไม่ง่ายเลยจริงๆหลังจากพิธีล้างบาปด้วยห้องรมแก๊สนี้เหล่าผู้ปกครองโบราณที่ไร้ระเบียบเหล่านี้สุดท้ายนี้สำหรับคนยุคใหม่แบบผมฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่อย่างแท้จริงต่อไปตราบใดที่เรายังคงปฏิบัติตามเส้นทางการหน่วงเวลาที่ปลอดภัยนี้รอยเท้า3 รอยก้าวเดินที่เกินจริงเช่นนั้นและมันก็สดใหม่ด้วยมันต้องเป็นไดโนเสาร์ขนาดมหึมาที่มีความเร็วเหลือเชื่อแน่ๆพระเจ้ามีมอนสเตอร์อีกกี่ตัวที่รอฉันอยู่รอยนิ้วเท้าลึกรอยส้นรองเท้าตื้นนี่คือท่าทางทั่วไปของการวิ่งเขย่งปลายเท้านอกจากนี้ยังมีการก้าวเดินที่ยาวเป็นพิเศษซึ่งอาจยาวได้ถึงหลายเมตรลักษณะต่างๆในแผนที่บรรพชีวินวิทยาตรงกันอย่างสมบูรณ์แบบนี่คือมังกรบัวน้ำมันราชาแห่งการวิ่งเร็วบนบกอย่างไม่มีข้อโต้แย้งในยุคครีเทเชียสสปารินคิลเลอร์กำลังถูกโจมตีโดยมอนสเตอร์ประเภทความเร็วสูงตัวนี้ราวกับว่าความตายได้ล็อกคอของมันไว้แล้วเปลือกโลหะขนาดใหญ่เทอร์ทานี่ส่งเสียงดังมากเสียงกรนดังมากหากมีสัตว์นักล่าเข้ามาใกล้ฉันไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าเลยสักนิดทำไมผู้นำถึงเก็บสิ่งนี้ไว้ภาระที่เอาแต่หลับนอนสมองของฉันแทบจะแตกเป็นสิ่งเสี่ยงคุณภาพการนอนหลับอันแสนมีค่าของฉันถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิงแล้วฉันคิดถึงวันเวลาที่ฉันสามารถสัมผัสสายลมบนท้องฟ้าได้จริงๆพวกที่อยู่บนพื้นดินนั่นไม่สนใจเรื่องความอบอุ่นเลยสักนิดลูกสุนัขตัวเล็ก2 ตัวอยู่ข้างๆท้องฉันเลยไม่มีใครสามารถรังแกเขาได้มีกลิ่นอันตรายลอยมาตามลมข้างนอกเด็กๆห้ามส่งเสียงดังสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือใต้ท้องแม่ของคุณแม่มีสิ่งชั่วร้ายอะไรอยู่ข้างนอกที่อยากจะกินเราหรือเปล่าทำไมเลิกบ่นได้แล้วทุกคนเงยหน้าขึ้นหัวหน้าหน่วยแขนเดียวคุณมีหน้าที่คอยสังเกตพุ่มไม้ทางด้านซ้ายนกตัวใหญ่ตอนนี้บินสูงไม่ได้แล้วนะมันแขวนอยู่บนนั้นจงเป็นเรดาร์ที่มีสายตานุษย์ที่ดีพวกที่กำลังจ้องเล่นงานเราอยู่ความเร็วจะเกินความคาดหมายของคุณอย่างแน่นอนนั่นเป็นสัตว์ประหลาดที่เร็วมากเสียจนแม้แต่ภาพติดตาของมันก็ยังจับไม่ทันชายร่างสูงขายาวบ้าคลั่งคนนี้แข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อพวกเขาทำให้ฉันพ่ายแพ้ไปได้จริงๆใครกล้าวิ่งเข้ามาเป็นโล่เนื้อของฉันตายซะความเร็วของหมอนี่เหลือเชื่อจริงๆเริ่มต้นที่ความยาว8 หรือ 9 เมตรมันทรงพลังยิ่งกว่าซูเปอร์คาเซียอีกแวดวงวิชาการพูดถูกแล้วเกี่ยวกับความทุกข์ทรมานที่เกิดจากการคลอดบุตรเสือชีตายุคครีเทเชียสจะต้องไม่ได้รับอนุญาตให้ฝ่าแนวป้องกันเข้ามาอย่างเด็ดขาดมิเช่นนั้นทุกคนก็จะกลายเป็นเนื้อบดไปหมดหยุดและสัมผัสความเมตตาของฉันเราไม่ใช่ศัตรูของคุณค่าและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเจ็บปวดปากฉันเจ็บมากเลยกัดคุณเป็นชิ้นๆบดขยี้มันทั้งหมดเกิดอะไรขึ้นสนามแม่เหล็กถูกสะท้อนกลับในสมองของชายคนนี้สิ่งที่ได้ยินมีเพียงเสียงร้องโหยหวนและเจ็บปวดอย่างบ้าคลั่งไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้เดี๋ยวก่อนเขาเพิ่งคิดในใจว่าปากเขาเจ็บนี่นาไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาตกอยู่ในสภาวะคลุ้มคลั่งเช่นนี้และโจมตีศัตรูอย่างไม่เลือกหน้าสัตว์ประหลาดขายาวน่าเกลียดตัวนั้นพวกเขาไล่ตามสิ่งมีชีวิต2 ขาเหล่านั้นอันตรายจากคน2 ขา
นับว่าเป็นเรื่องดีที่ความพยายามที่จะลดทอนสนามแม่เหล็กและสื่อสารล้มเหลวงั้นปล่อยให้เจ้าหมูป่าโบราณตัวนี้สัมผัสกับความโหดร้ายของฟิสิกส์สมัยใหม่บิ๊กเบิร์ดหัวหน้าหน่วยแขนเดียวเตรียมใช้แผนล่อเป้าเนื่องจากไม่สามารถติดต่อสื่อสารได้จากนั้นก็ซ้อมเข้าจนกว่าเขาจะยอมจำนนบิ๊กเบิร์ดหัวหน้าหน่วยแขนเดียวกระทิงบ้าตัวนี้ความเร็วทางตรงที่ไม่มีใครเทียบได้อย่างไรก็ตามอาการเสื่อมของแขนขาด้านหน้าและข้อจำกัดทางกายภาพของเขารัศมีวงเลี้ยวค่อนข้างกว้างอย่างน่าประหลาดใจฉันแกล้งเขาอย่างบ้าคลั่งกระโดดไปมาซ้ายขวาอย่าเดินเป็นเส้นตรงเด็ดขาดปรากฏว่าเขาเป็นแค่คนโง่เง่าที่วิ่งได้แต่เป็นเส้นตรงเท่านั้นเองคอยดูว่าฉันจะเอาชนะคุณได้อย่างไรตอนนี้เลยเที่ยงคืนไปแล้วและฉันยังต้องทำงานล่วงเวลาและกินข้าวอีกด้วยชายชราคนนี้สูง 1.8 ฟุตแชมป์วิ่งระยะสั้นในยุคครีเทเชียสใช่ไหมวันนี้ผมจะแสดงให้คุณดูกฎข้อแรกของนิวตันคืออะไรวิธีการวางยาพิษทางกายภาพได้ก่อให้เกิดผลดังนี้เหยื่อสองขาฉันจะกัดแกเป็นชิ้นๆเลยแค่นั้นแหละเจ้าสิ่งมีชีวิตสองขานั่นจะต้องถูกบดขยี้จนเละเทะแน่เกิดอะไรขึ้นมีอะไรบางอย่างมาจับขาฉันทำไมท้องฟ้าถึงหมุนเรื่องยังไม่จบแค่นั้นวัวโง่ดูนี่สิติดอยู่ดึงออกไม่ได้ปล่อยวางความเจ็บปวดของฉันโอ๊ยเจ็บจังฮ่าวัวบ้าตัวนั้นโง่จริงๆแค่เดินก็ทำให้หัวฉันค้างแล้วเจ้าพวกสองขาตัวแสบยังคงฉลาดที่สุดอยู่ดีเรียกหมูป่าในยุคครีเทเชียสตัวนี้สงบลงแล้วในที่สุดเมื่อกี้ฉันคิดอยู่ตลอดว่าปากฉันเจ็บดูเหมือนว่าเบื้องหลังความดุร้ายของสัตว์ร้ายตัวนี้มันซ่อนโรคอันตรายถึงชีวิตเอาไว้ฉันอยากเห็นความลับอะไรซ่อนอยู่ในปากที่อ้ากว้างของคุณนั่นสัตว์สองขาพวกนี้บ้าไปแล้วหรือไงพวกเขาเอามือเข้าไปในปากของสัตว์นักล่าจริงๆผู้นำถอยหลังถึงแม้ว่ากระทิงบ้าตัวนี้จะติดอยู่ก็ตามตราบใดที่คุณเข้าใกล้พอก็ลองกัดดูสัตว์คำสิมันสามารถกัดหัวคุณขาดได้มันไม่ได้ต้องการกินเราเขาเสียสติเพราะกระดูกงอกนี้แขนขาหน้าของไดโนเสาร์คันโทรัสอายุ10 สัปดาห์แสดงอาการเสื่อมสภาพอย่างรุนแรงสั้นเสียจนเอื้อมไม่ถึงปากตัวเองด้วยซ้ำหากมีสิ่งแปลกปลอมติดอยู่ในปากพวกเขาทำได้เพียงอดทนต่อความเจ็บปวดแสนสาหัสจากอาการอักเสบเท่านั้นไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะกลายเป็นเหมือนหมาบ้าที่โจมตีคนอย่างไม่เลือกหน้าแขนของสิ่งมีชีวิตที่น่าเกลียดนั่นมันเล็กกว่าปลายเล็บของฉันเสียอีกเติบโตจนใหญ่ขนาดนี้แม้แต่จะเคยฟันสักซี่ก็ยังไม่ได้เลยช่างเป็นการสิ้นเปลืองอย่างสิ้นเชิงจริงๆชายร่างใหญ่เดินมาใช้ร่างกายของคุณเป็นที่กำบังให้ฉันถ้าเกิดเขาคลุ้มคลั่งขึ้นมาล่ะช่วยบล็อกให้ฉันด้วยนะเอาล่ะเจ้าเด็กดื้อ2 คนถ้ามันกล้ากัดคุณฉันใช้หางฟาดหัวเขาจนแตกออกมานี่สิความเจ็บปวดแสนสาหัสที่แล่นทะลุสมองของฉันหายไปแล้วเหยื่อสองขาที่แปลกประหลาดพวกเขาดึงหนามแหลมของปีศาจออกจากปากฉันได้สำเร็จเนื่องจากมือของคุณเอื้อมไม่ถึงปากนับจากนี้เป็นต้นไปโปรดติดตามฉันคือมือของคุณในอนาคตจะมีมากกว่าแค่เรื่องอาหารและคุณไม่ต้องกังวลเรื่องเศษอาหารติดฟันอีกต่อไปแล้วว่าคุณเป็นเทพเจ้าหรือไงอย่าหักโหมตัวเองนักสิเจ้าโง่จะวางจำหน่ายในเร็วๆนี้อร่อยมากเลยช่างสบายเหลือเกินผู้นำสัตว์ร้ายสองขานับจากนี้ไปเขาของข้าจะเป็นอาวุธของพวกเจ้าใครกล้ามาหาเรื่องคุณฉันจะซัดเขาให้กระเด็นไปเลยที่เสร็จเรียบร้อยนักชิมอารมณ์ฉุนเฉียวอีกคนได้เข้าร่วมทีมแล้วIQของทีมฉันลิงแดงเป็นเพียงผู้เดียวที่สามารถดำเนินเรื่องนี้ต่อไปได้เจ้าตัวใหญ่จะไม่กินเราหรอกชายร่างใหญ่กำลังกินเนื้อแห้งอยู่แม้ว่ากระบวนการจะยุ่งยากซับซ้อนก็ตามแต่ในที่สุดหน่วยเฉพาะกิจไร้ประโยชน์ของฉันก็ครบทีมอีกครั้งแล้วหัวหน้าทหารจู่โจมภาคพื้นดินที่นี่ยุคครีเทเชียสซึ่งเต็มไปด้วยวิกฤตการณ์มาแล้วหลายครั้งบัดนี้มีโอกาสที่จะอยู่รอดต่อไปได้อีกครั้งในที่สุดเราก็ออกมาจากบึงเหม็นเน่าที่น่ารังเกียจนั่นได้แล้วกลิ่นของลมทะเลช่างหอมสดชื่นเหลือเกินพวกโง่บนพื้นดินพวกคุณช่วยรีบหน่อยได้ไหม
ช้าราวกับฝูงหอยทากแบกหินฮ่าฮ่าฮ่าเงียบไปซะเจ้าสิ่งมีชีวิตบินได้ดูสองหนุ่มร่างใหญ่ที่อยู่ข้างหลังนั่นสิมันดูน่าเกรงขามทีเดียวตอนนี้ฉันกลัวมากจนก้าวเดินไม่ได้เลยนี่อาจจะเป็นเจ้าแห่งผืนดินในยุคครีเทเชียสหรือเปล่าซึ่งตลกจริงๆโอ้หยุดโอ้อวดได้แล้วมันสูงเกินไปมือฉันยังเอื้อมไม่ถึงกำแพงเลยฉันรู้สึกไม่มั่นใจอย่างมากใครจะยื่นมือมาช่วยฉันบ้างขาฉันสั่นไปหมดแล้วเขากำลังจะตกลงไปในน้ำและกลายเป็นอาหารของปลาลูกสิงโตสองขาถนนเส้นนี้อ่อนนุ่มเกินไปฉันรู้สึกเหมือนท้องของฉันกำลังจะกระแทกพื้นเราควรกลับไปไหมคุณตัวใหญ่โปรดอย่าใจร้ายนะอย่ากระดิกหางถ้าหินแตกเราทุกคนจะถูกคุณฉุดรั้งลงไปด้วยเสียงน้ำที่ไหลลงมาจากใต้ร่างของแม่ดังมากฟังดูเหมือนสัตว์ประหลาดกำลังคำรามฉันกลัวโครงสร้างทางธรณีวิทยาของหน้าผาแห่งนี้มันเปราะบางยิ่งกว่าโครงการก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานเสียอีกชายฝั่งในยุคครีเทเชียสถูกกัดเซาะโดยน้ำทะเลอย่างต่อเนื่องพื้นที่ใต้ชั้นหินนี้น่าจะถูกกัดเซาะจนเป็นโพรงมานานแล้วสัตว์ยักษ์ย้ายหลายตัวเหล่านี้รวมกันมีน้ำหนักเกือบ10 ตันการเดินบนสิ่งนี้ก็เหมือนกับการเหยียบกับระเบิดบนหน้าผาอย่าปล่อยให้เกิดการสั่นพ้องอดทนอีกสัก 200-300 เมตรนะครับคุณจะไปถึงพื้นที่ราบที่ปลอดภัยข้างหน้าโอ้ไม่นะหินก้อนนี้เปราะยิ่งกว่าเปลือกไม้เสียอีกฉันไม่ได้ตั้งใจพื้นถนนกำลังจะพังทลายวิ่งนำหน้าวิ่งให้สุดแรงและอย่าหันหลังกลับวัวโง่ไปตรงนั้นสิฉันอยู่ได้ไม่ถึง3 วินาทีด้วยซ้ำผู้นำสองขาที่จริงแล้วคุณใช้กระดูกที่บอบบางของคุณปกป้องฉันจากก้อนหินการเก็บรวบรวมเมล็ดพืชฤดูใบไม้ร่วงที่ผ่านมาศาสตราจารย์เหลียงตกทะเลน้ำลึกมากจนมองไม่เห็นก้นบ่อเขาคงไม่รอดชีวิตอย่างแน่นอนแรงดันน้ำเย็นสูงเกินไปแย่แล้วฉันเลือดออกเลือดไหลในมหาสมุทรโบรนนี่ถ้าจะเป็นการปล่อยให้ความตายเข้ามาทำลายทะเลโดยไม่มีการลงโทษใดๆเลยพระเจ้าทรงสั่นระฆังเรียกรับประทานอาหารที่อันตรายที่สุดอย่าตกใจแกะเชือกที่กระเป๋าเป้ออกก่อนอุณหภูมิน้ำต่ำเกินไปมือและเท้าของฉันกำลังจะเป็นตะคริวเราต้องลงมือทำก่อนที่เลือดจะดึงดูดสัตว์นักล่าขนาดใหญ่เข้ามาหนีออกจากน้ำเราปล่อยเขาไว้แบบนี้ไม่ได้หรอกครับหัวหน้าฉันจะลงไปหาเขาคุณบ้าไปแล้วนี่มันเรื่องใหญ่เลยนะถ้าคุณกระโดดลงไปคุณอาจจะจมน้ำตายหรือตายไปเลยก็ได้มันซ่อมไม่ได้แล้วสัตว์2 ขาของฉันวิ่งเร็วมากทำไมฉันว่ายน้ำไม่เป็นทำไมต้องเป็นน้ำบ้าๆนี้ด้วยฉันอยากกลืนไม้จิ้มฟันลงไปถ้าฉันไม่ทุบก้อนหินนั้นมันก็เป็นความผิดของฉันทั้งหมดผู้นำจะไม่ล้มลงตัวถังขนาดใหญ่เพรียวบางมันคือความยาวลำตัวของมังกรฟ้ามหาอำนาจใต้น้ำอันน่าทึ่งแห่งยุคครีเทเชียสการนองเลือดในถิ่นของเขาฉันได้รับการต้อนรับราวกับเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยชั้นเลิศหยุดพักและสัมผัสความสบายของฉันสิสนามแม่เหล็กหยุด คลื่นสนามแม่เหล็กทั่วไปจะสลายไปเนื่องจากแรงดันของทะเลลึกนี้เนื่องจากไม่สามารถกระจายออกไปได้แล้วก็เอาพวกมันกลับไปทั้งหมดจงบีบอัดพลังจิตทั้งหมดของคุณให้เหลือเพียงเข็มเดียวแม้ว่าวันนี้ฉันจะต้องตายลงที่ก้นทะเลก็ตามฉันจะผ่าสมองแกดูไอสัตว์ประหลาดทะเลนานเกินไปแล้วในเหวอันลึกสุดอย่างแห่งนี้ที่มีเพียงความหนาวเย็นและความมืดมิดฉันหลงทางมานานเกินไปแล้วแส
แสงสีฟ้าจางๆนี้ช่างโดดเดี่ยวเหลือเกินมันมาจากชีวิตที่ไร้ความหมายของคุณหรือเปล่าจริงๆแล้วเขาร้องไห้ผู้นำจะไม่ขับไล่ผู้นำของฉันออกไปฉันจะฉีกคุณเป็นชิ้นๆน้ำทะเลบ้าๆนั่นน้ำบ้าโทษความเร็วของฉันเถอะทำไมจะไม่หลับไม่สามารถวิ่งบนน้ำได้สิ่งมีชีวิต2 ขาตัวนั้นสัญญาว่าจะมาเป็นมือของฉันเขาโกหกฉันและบอกว่าลูกๆตัวแสบทั้ง2ของเขาหายไปแล้วไม่มีใครอื่นช่วยปัดเศษรวดออกจากหางฉันหน่อยเขาเป็นผู้นำที่ดีแต่ทะเลแห่งนี้มันเป็นสิ่งที่เกินความสามารถของสิ่งมีชีวิตบนโลกที่จะรับมือได้เราได้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายมาด้วยกันปราศจากผู้นำวันนี้เราได้สิ้นสุดการเดินทางร่วมกันแล้วเฮ้กำลังจัดเรียงกระเป๋าเดินทางอยู่นะเรากลับบ้านกันเถอะฉันยังมีชีวิตอยู่ไม่มีอาการปวดอย่างรุนแรงจากกระดูกหักแต่อย่างใดอวัยวะต่างๆก็ครบถ้วนเช่นกันนี่คืออะไรกันแน่ดังนั้นแม้ว่าฉันจะตกลงไปในร่องลึกของมหาสมุทรก็ตามแรงดันของน้ำทะเลลึกน่าจะบดขยี้ฉันจนแหลกเป็นชิ้นเนื้อไปนานแล้วในโลกใต้พิภพยังคงมีรสชาติอาหารทะเลแท้ๆแบบนี้อยู่ไหมนี่คือสิ่งที่อยู่ภายในปากของมังกรฟ้าจริงๆแล้วฉันลึกเข้าไปในปากของสัตว์ทะเลขนาดยักษ์ย้ายที่มีความยาวกว่า10 เมตรนี่มันไม่สมเหตุสมผลเลยมังกรฟ้าเป็นแมวน้ำทะเลลึกจากยุคครีเทเชียสเขามักจะเคี้ยวเหยื่อด้วยฟันโดยตรงก่อนกลืนเสมอแต่ลมหายใจอันทรงพลังที่เขาเพิ่งสร้างขึ้นเมื่อโผล่ขึ้นมาจากน้ำนั้นมันหลบหลีกจุดสำคัญทั้งหมดของฉันได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่มีแม้แต่การเคี้ยวใดๆเลยแต่ในทางกลับกันมันเหมือนกับการอมสมบัติล้ำค่าที่เปราะบางไว้ในปากมันค่อยๆสอดฉันเข้าไปใต้ลิ้นของมันอย่างระมัดระวังเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมมันไม่กินฉันล่ะในเมื่อคุณอมฉันไว้ในปากแต่ไม่ได้กินฉันเนื่องจากเราอยู่ในแคปซูลชีวภาพที่ปิดสนิทนี้กระแสน้ำลึกในทะเลไม่สามารถรบกวนพลังจิตของฉันได้อีกต่อไปขอฉันดูหน่อยในจิตใจของคุณผู้ปกครองแห่งห้วงเหวความลับอะไรถูกซ่อนไว้ทุกครั้งที่ฉันกลืนน้ำลายมันเจ็บมากทุกครั้งที่น้ำไหลผ่านร่องแก้มของฉันนี่น้ำแหลมนับพันนับหมื่นแทงทะลุเนื้อหนังของฉันข้าได้ปกครองทะเลแห่งนี้มาแล้วอย่างไรก็ตามมันก็ไม่อาจหลีกหนีพ้นตัวเสาขนาดเล็กที่ส่องสว่างราวกับย้อนยุคนี้ได้น้ำสีน้ำเงินที่คุณเพิ่งเห็นนั่นและคุณลุงของฉันรู้สึกสงบสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนฉันเห็นเพิ่งเกิดขึ้นหลังจากความเป็นและความตายการโต้กลับอย่างสิ้นหวังของฉันถูกบีบอัดให้เหลือเพียงปลายเข็มด้วยการใช้พลังงานทางจิตจนหมดสิ้นด้วยความบังเอิญมันกลับมีฤทธิ์เป็นยาชาอย่างแรงสัตว์ทะเลมหัศจรรย์ที่มีสติปัญญาเหลือเชื่อตัวนี้ตระหนักได้ทันทีฉันผู้เป็นเหยื่อของเขาสามารถบรรเทาความเจ็บปวดของเขาได้นั่นเป็นเหตุผลที่เขาไม่กัดฉันเป็นชิ้นๆแต่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย55แต่พวกเขากลับปฏิบัติต่อฉันราวกับฉันเป็นหมอประจำเรือดำน้ำลึกฉันค่อยๆหยิบมันเข้าปากแล้วเอาออกไอ้หนุ่มตัวใหญ่อ้าขะหน่อยขอฉันดูหน่อยมีอะไรซุกซนซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่าถึงแม้ว่าฉันจะยังสอบไม่ผ่านการสอบคุณวุฒิสัตวแพทย์ก็ตามแต่ในวันนี้ผมจะทำการผ่าตัดข้ามสายพันธุ์ครับโอ้พระเจ้านอนดูดเลือดขนาดมหึมาในยุคก่อนประวัติศาสตร์เช่นนี้ไม่น่าแปลกใจเลยที่มังกรสีฟ้าตัวนี้ถึงได้เจ็บปวดมากขนาดนี้ปรสิตที่ฝังลึกอยู่ในแก้มของพระพุทธรูปไม่เพียงแต่ดูดเลือดเท่านั้นนอกจากนี้น้ำยังอาจเสียดสีกับแผลขณะที่ไหลผ่านได้อีกด้วยการทรมานแบบนี้มันโหดร้ายยิ่งกว่าการทรมาน10 อย่างในสมัยราชวงศ์เสียอีกลงมานี่หายไปปีศาจร้ายที่คอยทรมานฉันมานับไม่ถ้วนวันนับคืนคุณฆ่าฉันหายใจได้สะดวกขึ้นแล้วนับตั้งแต่ฉันรักษาอาการป่วยของคุณหายจากนี้ไปชีวิตของคุณคือชีวิตของฉันพาฉันขึ้นไปข้างบนเถอะ
ขอให้บรรดาผู้ใต้บังคับบัญชาโง่เขลาของข้าที่กำลังร่ำให้อยู่ริมชายฝั่งได้เห็นสิ่งนี้เถิดผู้นำของพวกเขาฝึกสัตว์ประหลาดจากห้วงลึกชนิดไหนกันตามที่คุณต้องการนายท่านโปรดจับให้แน่นฉันอยากให้มหาสมุทรนี้เดือดพล่านเพื่อคุณไม่มีใครกล้ามาสั่งฉันอีกแล้วสัตว์ร้ายสองขาที่กล้าขวางทางฉันถ้าไม่มีเขาแล้วการเป็นหัวหน้าลูกเสือจะมีประโยชน์อะไรถึงแม้กรงเล็บของฉันจะยังคงอยู่ก็ตามมันสามารถปกป้องใครได้อีกบ้างฉันไม่เชื่อคนเจ้าเล่ห์คนนั้นมันจะเข้าไปติดฟันฉันได้ไหมเหยื่อสองขาที่ถูกดึงออกจากกระดูกนอกเขาตายง่ายขนาดนั้นได้อย่างไรเขาให้สัญญาว่าจะโกหกฉันโกหกตัวใหญ่เลยเขาให้สัญญาว่าจะโกหกฉันโกหกตัวใหญ่เลยฉันรู้สึกท้องน้อยว่างเปล่าเจ้าสิ่งมีชีวิตสองขาตัวน้อยผู้กล้าหาญนั้นจากไปตลอดกาลแล้วเสี่ยงต่อการถูกบดขยี้จนตายช่วยฉันแกะก้อนหินออกจากหางหน่อยเด็กคนนั้นจำกลิ่นของสิ่งมีชีวิตสองขาตัวนั้นได้เขาอยู่ในป่าอันโหดร้ายแห่งนี้ผู้นำเพียงคนเดียวที่ไม่แสดงท่าทีคุกคามต่อพวกเราแม่กลิ่นตัวของผู้นำนั้นอบอุ่นเขาจะกลับมาไหมตื่นได้แล้วเจ้าลูกบอลตัวอักษรที่เกลื่อนพื้นปาฏิหาริย์ไม่เกิดขึ้นซ้ำสองเจ้าแห่งท้องทะเลแห่งนี้พวกเขาจะไม่มีวันคายเนื้อที่อยู่ในปากออกมาอย่างแน่นอนทีมถูกยุบฉันจะค้นหาคณิตศาสตร์ขั้นสูงใหม่ๆฉันจะยังคงเป็นนักฆ่าทางอากาศต่อไปพวกคุณควรระวังตัวให้ดีไหถูกยกขึ้นไปสัตว์ประหลาดชนิดใดกำลังจะโผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำฉันเป็นอะไรก็ได้ฉันสามารถเป็นได้ทุกอย่างฉันสามารถเป็นมากกว่านี้ได้ถ้าคุณอยากตายฮ่าฮ่าฮ่าแล้วสภาพทะเลลึกในช่วงยุคความร้อนจัดเป็นอย่างไรบ้างสิ่งมีชีวิตที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักและมีสมองเราต้องน้อมรับและเชื่อฟังภูมิปัญญาของมนุษย์ยุคใหม่ภายใต้สนามแม่เหล็กของมนุษย์พระเจ้านี่คือพระเจ้าที่แท้จริงเขาไม่ได้ถูกกินแต่เขากลับเปลี่ยนปีศาจทะเลให้กลายเป็นพาหนะของเขาแทนฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้ติดตามผู้นำที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้โอ้พระเจ้าขาทั้งสองข้างของสัตว์ประหลาดนั่นแหละคือสัตว์ประหลาดตัวจริงแม้แต่คนปากพล่อยที่สุดในเมืองก็ยังต้องฟังเขานับจากนี้เป็นต้นไปใครก็ตามที่กล้าพูดว่าผู้นำไม่มีเขี้ยวฉันจะเป็นคนแรกที่ขับรถชนเขาเยี่ยมเลยเจ้าเด็กแสบสองคนนั้นไม่ตายเธอยังพาเพื่อนใหม่คนหนึ่งซึ่งอายุมากกว่าฉันกลับมาด้วยตอนนี้เราไม่ต้องกลัวที่จะข้ามแม่น้ำแล้วดูสิเด็กน้อยนี่คือพระราชาของเราไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองแผ่นดินหรือทรราชแห่งท้องทะเลลึกทั้งเมืองจะยอมจำนนต่อเขาผู้นำคุณแม่ขี่ปลาตัวใหญ่แม่ขนูอย่าขี่บ้างจังหัวหน้าสัญญาว่าจะกอดฉันเขาไม่ได้โกหกฉันพระเจ้าของฉันโชคดีที่ฉันไม่ได้บินหนีไปเมื่อสักครู่นี้ทีมนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อการทำงานกับเจ้านายแบบนี้มันดีกว่าการทำงานคนเดียวเป็นล้านเท่าฉันจะไม่หนีอีกแล้วต่อให้คุณฆ่าฉันก็ตามใครก็ตามที่หยิบยกเรื่องการแบ่งทรัพย์สินของครอบครัวขึ้นมาพูดอีกครั้งอย่ามาโทษฉันนะจะไม่รู้จักคนช่วงเวลาไว้ทุกสิ้นสุดลงแล้วทีมไร้ประโยชน์เก็บกระเป๋าเดินทางทุกคนกระโดดลงมาสมาชิกใหม่ของเราวันนี้ราชาแห่งท้องทะเลลึกเขาจะนำทางเราข้ามทะเลสาบภายในแผ่นดินนี้ด้วยตัวเขาเองการเชื่อฟังพระประสงค์ของพระองค์คือวิถีแห่งท้องทะเลอันกว้างใหญ่นี้การเชื่อฟังพระประสงค์ของพระองค์คือวิถีแห่งท้องทะเลอันกว้างใหญ่นี้ก้อนหินเหล่านั้นเป็นหินแข็งและโคลน
ฉันสาบานเลยต่อให้ทีเร็กกัดหางฉันก็เถอะฉันจะไม่เข้าใกล้แหล่งน้ำอีกเด็ดขาดฮ่าคุณลุงคนนี้วงล้อลมและไฟที่ไร้เทียมทานกลับมาแล้วพวกเขาไม่สามารถควบคุมเรือในน้ำได้อย่างเหมาะสมเมื่อขึ้นฝั่งแล้วต่อให้องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเองก็ตามฉันจะใช้เขาของฉันผลักเขาออกไปด้วยชายร่างใหญ่มีข้อจำกัดเรื่องโครงสร้างร่างกายคุณไม่สามารถอยู่กับเราบนที่ดินแห่งนี้ได้อีกต่อไปแล้วหุบเขามีความลึกเพียงพอคุณกำลังซ่อนตัวอยู่ที่นี่เริ่มตั้งแต่วันนี้คุณคือฐานทัพหลังของหน่วยไร้ประโยชน์ของเราและเป็นทางออกที่แน่นอนเมื่อเรามีฐานที่มั่นบนผืนดินที่มั่นคงแล้วฉันสัญญาเราจะนำเสนออาหารรสเลิศจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ให้คุณได้ลิ้มลองทุกวันจงออกไปพิชิตหมอกนี้นายท่านของฉันตราบใดที่ทะเลแห่งนี้ยังไม่แห้งเหือดเส้นทางหลบหนีของคุณจะไม่มีวันถูกปิดกั้นฉันจะรอการกลับมาอย่างมีชัยของคุณที่นี่ฉันมาจากเมืองชิงซานเสี่ยวเหอมีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้มันเงียบเกินไปแม้แต่สายลมก็ยังพัดพาเอากลิ่นประหลาดหน้าขนลุกราวกับกลิ่นแห่งความตายมาด้วยฉันเห็นผีเมื่อวันศุกร์จากข้างบนนั้นมองไม่เห็นอะไรเลยกระดานไว้บอดทั้งหมดดวงตาที่เคยมองไกลได้นั้นกลับบอดสนิทแล้วพวกอสูรกายแห่งแผ่นดินดูแลตัวเองดีๆนะท่านผู้นำผมสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ไม่แน่นอนอย่างมากเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติไปหมดแล้วการสูญเสียความเหนือกว่าทางอากาศทัศนวิสัยถูกปิดกั้นโดยสมบูรณ์ในทวีปใหม่ที่อันตรายและลึกลับแห่งนี้กลยุทธ์3 มิติอันน่าภาคภูมิใจของเรามันถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิงครึ่งหนึ่งถูกทำลายไปแล้วจงทำตามคำสั่งของฉันการหดตัวของโครงสร้างชายร่างใหญ่เป็นผู้นำทางวัวโง่ตัวนั้นปกป้องปีกทั้งสองข้างของมันเราต้องเริ่มเตรียมตัวแล้วเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คุ้นเคยและการต่อสู้ที่ยากลำบากมีกลิ่นเลือดลอยอยู่ในอากาศข้างหน้านอกจากนี้ยังมีกลิ่นน้ำยางจากพืชไหลออกมาอย่างมากมายอีกด้วยความรู้สึกถูกกดขี่นี้มันไม่เหมือนกับทีเร็กที่ใช้พละกำลังมหาศาลในการเอาชนะผู้อื่นเพราะขนาดตัวที่ใหญ่โตมันเป็นแบบหนึ่งเจตนาฆ่าที่เฉียบคมสามารถฉีกกระชากสิ่งมีชีวิตได้ในทันทีรสชาติเข้มข้นเกินไปมันเหมือนกับสัตว์ที่ปกป้องรังของมันสัตว์ร้ายแม้ถูกคมมีดแหลมคมกลืนกินเข้าไปทั้งตัวไม่เลือกปฏิบัติมันทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่เข้ามาใกล้อาณาเขตของมันพัดไม่มีฟันเคี้ยวไม่สม่ำเสมอห้ามใช้กำลังรุนแรงเส้นใยไม้ถูกฉีกขาดออกจากกันเนื่องจากแรงกระแทกรอยผ่านนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า1 เมตรมันเรียบลื่นมากจนเหมือนกระจกเลยนี่ไม่ใช่การถล่มตามธรรมชาติอย่างแน่นอนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากแรงขับเคลื่อนที่เร็วมากอาวุธเย็นขนาดยักย้ายที่มีขอบคมผิดปกติตัดขาดในทันทีไม้แปลกหนามากต่อให้ฉันใช้แรงทั้งหมดที่มีทุบต้นไม้ด้วยค้อนหางของฉันก็ตามต้องกระแทกหลายครั้งถึงจะพังได้และมันจะไม่มีวันแตกหักอย่างเรียบร้อยแบบนั้นใครเป็นคนทำในโลกธรรมชาติยุคครีเทเชียสสิ่งนี้อาจก่อให้เกิดมันให้ผลลัพธ์การตัดที่คล้ายคลึงกับเลื่อยยนต์ขนาดใหญ่สมัยใหม่เฉพาะกลุ่มนั้นเท่านั้นสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีอาวุธยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ยาวที่สุดของเรามันเหมือนกับการก้าวเข้าไปในเขตอันตรายถึงชีวิตอย่างแท้จริงของนักดาบตาบอดคนขี้ขาดตาขาวที่ซ่อนหัวและหางของตัวเองฉันอยู่ตรงนี้ไม่ว่าคุณจะมีกลเม็ดอะไรก็ตามคอยดูนะฉันจะใช้เขาของฉันฉีกเอาอวัยวะภายในของคุณออกมาใหญ่วัวโง่หุบปากซะอย่าเปิดเผยตำแหน่งของคุณถ้าคุณคิดจะทำร้ายฉันจะทุบกระดูกคุณให้แหลกก่อนนี่มันสัตว์ประหลาดอะไรกันวะเนี่ยหัวของฉันยังไม่ทันได้แตะมันเลยด้วยซ้ำปรงเล็บของมันมาโดนหน้าฉันได้อย่างไรมันยาวเกินไปไม่ยุติธรรมเลยผู้นำถอยหลังชายคนนี้ถูกมีดพันตัวไว้เต็มไปหมดระยะโจมตีของเขากว้างเกินไปกรงเล็บของฉันไม่สามารถเอื้อมไปถึงตัวเขาได้เลยมันจะถูกแบ่งครึ่งอย่ากลัวไปเลยเจ้าสิ่งมีชีวิต2 ขาตัวน้อยทั้งหลายเปลือกของฉันแข็งที่สุดจากยุคครีเทเชียสแม้ว่ากรงเล็บของมันจะยาวมากก็ตามมันจะไม่ทำให้ผิวหนังฉันเป็นรอยขีดข่วนอย่างแน่นอนโอ้ยกรงเล็บของสัตว์ประหลาดตัวนั้นทำมาจากอะไรหลังของฉันเกือบเป็นแผลเหวี่ยงเลยมันคือเทอริซิโนซัสจริงๆนักฆ่าฟาสต์ฟู้ดที่โหดเหี้ยมที่สุดแห่งยุคครีเทเชียส
กรงเล็บของมันคมกว่ามีดพระสมัยใหม่เสียอีกนอกจากรัศมีการโจมตีที่ผิดปกตินี้แล้วนี่คือปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ที่กำลังถือดาบด้ามยาวอย่างชัดเจนต่อสู้กับกลุ่มคนป่าเถื่อนที่กำลังฝึกชกมวยมือเปล่าแนวป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของเราฉันเกือบเสียสติไปแล้วมนต์เสน่ห์ดวงตาขุ่นมัวพวกมันไม่แสดงปฏิกิริยาใดๆต่อแสงไฟฉายของเราเลยแท้จริงแล้วเขาเป็นคนตาบอดที่ใช้การได้ยินในการระบุตำแหน่งศัตรูยิ่งไปกว่านั้นด้วยความได้เปรียบอย่างท่วมท้นในด้านทัศการต่อสู้พวกเขาสามารถบุกเข้าไปและเริ่มการสังหารหมู่ได้อย่างง่ายดายแต่เขายังคงยืนหยัดอยู่หน้าต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาต้นนั้นอย่างแน่วแน่ไม่ถอยแม้แต่ครึ่งก้าวสัญชาตญาณดุร้ายและหวงถิ่นแบบนี้เช่นการปกป้องอาหารมีความเป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นรังและไข่มังกรของเขาอยู่หลังต้นไม้นั้นทั้งหมดนั้นหูปากซะแม้แต่ลมหายใจของคุณก็ควรเบาชายคนนี้เป็นคนบ้าที่สามารถระบุตำแหน่งได้จากเสียงรอคำแนะนำจากฉันก่อนด้วยก้าวเดินที่เบาที่สุดถอยเข้าไปในรอยแตกของหินทางด้านขวาใบหน้าของฉันยังบวมอยู่ถ้าคุณไม่อยากโทรก็ไม่ต้องโทรก็ได้ฟันของคนตาบอดนั่นเจ็บมากมากับฉันนั่นน่ากลัวมากถ้าเราเข้าไปพัวพันกับราชาดาบคนนี้แม้แต่เปลือกโลหะก็ยังถูกสับเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ใช้โอกาสนี้ในการหลบเข้าไปในร่องหินอย่างรวดเร็วน่ากลัวจังมันเจ็บแต่เขาเข้าไปไม่ได้ลูกสิงโตตัวน้อยสองขาหินที่นี่แข็งกว่ากรงเล็บใหญ่ๆของมันเสียอีกการเดิมพันครั้งนั้นจบลงด้วยชัยชนะเพราะสุภาษิตที่ว่ายาวขึ้นอีก1 นิ้วก็แข็งแรงขึ้นอีก1 นิ้วแต่ในภูมิประเทศที่จำกัดและแคบอย่างยิ่งเช่นนี้อาวุธยาวเป็นภาระที่อันตรายถึงชีวิตตราบใดที่นักดาบตาบอดคนนั้นเข้ามาไม่ได้พวกเราปลอดภัยอย่างแน่นอนอย่าตกใจเงียบให้สนิทเขาตาบอดตราบใดที่เราไม่ส่งเสียงใดๆหลังจากที่เขาได้ระบายความโกรธที่มากเกินไปลงบนหน้าผาหินไม่ช้าก็เร็วพวกเขาจะจากไปเองเพราะพวกเขาได้สูญเสียเป้าหมายไปแล้วสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้มันเป็นการทดสอบความอดทนของคุณที่มีต่อเขามือของผู้นำนั้นอบอุ่นเหลือเกินเราไม่กลัวอีกต่อไปแล้วสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ตัวนั้นจับเราไม่ได้หรอกปัญญาของผู้นำนั้นหาใครเทียบได้ยากยิ่งมันไม่เพียงแต่สามารถฝึกสัตว์ร้ายขนาดยักย้ายได้เท่านั้นหินเงียบเหล่านี้สามารถนำไปใช้ได้เช่นกันเพื่อป้องกันใบมีดอย่าอยู่ห่างจากลูกของฉันพวกขโมยไข่ที่น่ารังเกียจกล้าที่จะสัมผัสพวกมันไหมฉันจะหั่นพวกแกทุกคนเป็นชิ้นๆโอ้ไม่นะสวนหลังบ้านของคนตาบอดคนนี้ไฟไม่แล้วโจรขโมยไข่ตัวจริงฉวยโอกาสจากความบ้าคลั่งของเขาพวกเขาลอบเข้าไปในถ้ำของเขาต้นไม้ที่เขาตัดเองแต่กลับกลายเป็นกับดักมรณะที่ขัดขวางไม่ให้เขากลับไปที่ห้องได้เมื่อกี้เขาดุมากเลยแต่ตอนนี้เขาตกต่ำอย่างหนักแล้วความบ้าคลั่งของเขาทั้งหมดก็เพื่อปกป้องไข่ของเขาศัตรูของศัตรูของฉันคือมิตรของฉันอยากมีชีวิตอยู่เขายังต้องการปราบมือสังหารอาวุธเย็นที่ทรงพลังที่สุดในยุคก่อนประวัติศาสตร์อีกด้วยนี่เป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตเป้าหมายคือรังที่อยู่ในต้นไม้แห้งต้นนั้นทั้งหมดนั้นประจุในทิศทางตรงกันข้ามจากการพวกขโมยไข่พวกนั้นให้ยับเยินไปเลยในที่สุดฉันก็สามารถวิ่งเป็นเส้นตรงได้แล้ววันนี้ฉันจะบดขยี้พวกโจรพวกนั้นให้เป็นชิ้นๆฉันหักเขาออกจากหัวของมันแล้วกล้าดียังไงมาขโมยของต่อหน้าต่อตาฉันก่อนอื่นฉันจะถามกรงเล็บของฉันก่อนว่าเห็นด้วยหรือไม่
ขอปลดปล่อยพลังทำลายล้างอันไร้เทียมทานของข้าออกมาผู้ชนะเดิมพันฉันช่วยคุณช่วยชีวิตลูกของคุณได้ต่อไปถึงเวลาที่เราต้องมานั่งคุยกันอย่างจริงจังแล้วอย่าแม้แต่คิดที่จะแตะต้องลูกของฉันแม้ว่านั่นหมายถึงการเสียเลือดจนหยดสุดท้ายก็ตามฉันจะกำจัดพวกนักล่าเหล่านั้นไปพร้อมกับฉันเฮ้เจ้ามังกรขี้เกียจที่ไม่แม้แต่จะสแกนคะแนนด้วยซ้ำการสื่อสารระหว่างสายพันธุ์ของคุณการพึ่งพาตันกัดที่ซับซ้อนของมนุษย์นั้นใช้ไม่ได้ผลอย่างแน่นอนขณะนี้จิตใจของชายตาบอดเต็มไปด้วยความห่วงใยและปกป้องลูกหลานอย่างสุดขีดจะสามารถเอาชนะความบ้าคลั่งนี้ได้หรือไม่มีเพียงการสั่นพ้องที่บริสุทธิ์เท่ากันเท่านั้นวางกรงเล็บลงซะแม่ผู้ทุกข์ทรมานเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อขโมยชีวิตใครผู้นำสองขาได้นำการคุ้มครองมาให้เขาจะปกป้องลูกของฉันเหมือนเด็กคนหนึ่งปกป้องรังของคุณช่วยชีวิตลูกของฉันไว้ทางผ่านเล็กๆที่เรืองแสงคุณมีเสน่ห์อบอุ่นที่ช่วยปัดเป่าหมอกนั้นไปได้นับจากนี้ไปฉันจะปกป้องลูกของคุณคือมือสังหารในป่าหมอกแห่งนี้ยินดีต้อนรับสู่หัวหน้าหน่วยไร้ประโยชน์นักดาบแมลงตัวใหญ่จังเลยฉันจะเอาไปให้แม่ทานเป็นอาหารเช้าแม่จะต้องชมฉันแน่ๆโอ้แม่คะช่วยหนูด้วยกล้าดียังไงมาวิ่งเล่นซนในบ่อโคลนของฉันเหมาะสำหรับเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยปล่อยเด็กคนนั้นไปเถอะแม้แต่ปีศาจในน้ำฉันจะตัดเล็บของคุณออกด้วยให้ตายสิพื้นเป็นโคลนถ้าอยู่บนที่ราบคุณปู่คนนี้จะทุบจระเข้ยักย้ายตัวนี้ให้เป็นชิ้นๆแน่นอนแต่ตอนนี้จงบุกโจมตีขาของฉันกำลังจะจมลงไปแล้วสวัสดีครับหัวหน้าเจ้าเด็กดื้ออยู่ในมือเขาแล้วเราแค่ต้องก้าวไปข้างหน้าอีก1 ก้าวเท่านั้นกรงเล็บขนาดมหึมาของเขาคุณสามารถบดลูกสิงโตตัวน้อยให้เป็นเนื้อสับได้ในพริบตาไม่มีเวลาที่จะคว้ามันไว้นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันกลัวที่จะทำอะไรโดยไม่คิดให้รอบคอบสไปโนซอรัสตัวนี้เป็นทหารผ่านศึกที่ช่ำชองมากเขารู้ว่าตราบใดที่เขายังควบคุมหลงจือได้เราไม่มีทางรับมือกับเขาได้เลยการแย่งชิงไปโดยใช้กำลังย่อมทำให้เขาโกรธจัดอย่างแน่นอนฉีกลูกสิงโตออกจากกันเราต้องหาทางยุติภาวะชะงักงันนี้ให้ได้โอ้พระเจ้าความโกรธนี้แทบจะล้นทะลักออกมาแล้วดังนั้นมนุษย์นกบนท้องฟ้าคนนี้นี่คือศัตรูตัวฉกาจของจระเข้แก่ตัวนี้มาอย่างยาวนานพวกมันมักใช้ความสามารถในการบินเพื่อแย่งชิงเหยื่อจากสไปโนซอรัสจระเข้ตัวนั้นทนกับความอัปยศสูนี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วแกอีกแล้วสินะไอ้โจรผมแบนจมูกแหลมถ้าคุณกล้าพอก็ลงมาที่นี่เลยฉันจะบดกระดูกแกให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยวันนี้คุณจะไม่มีโอกาสได้แย่งเนื้อจากมือฉันอีกต่อไปแล้วอย่าเสียพลังงานไปกับการคำรามเลยเจ้าจระเข้ตัวใหญ่ร่างกายที่ใหญ่โตของคุณเอื้อมไม่ถึงเขาในน้ำแน่นอนลองทำธุรกรรมกันดูไหมคือลูกสิงโตที่อยู่ใต้อุ้งเท้าของคุณให้ฉันเถอะฉันพาพี่น้องของฉันมาด้วยฉันจะช่วยคุณฝังนกที่ตายแล้วลงในโคลนให้คุณได้แก้แค้นคนตัวเล็กถ้าคุณกล้าโกหกฉันฆ่าจะล่าพวกมังกรทั้งหลายของพวกเจ้าลงไปในบึงโคลนที่ไม่อาจเอาชนะได้จมน้ำโอ้เด็กน้อยขอขอบคุณการคุ้มครองจากหัวหน้าเขาลงมาแล้วทั้งหมดติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบปิดล้อมกดเขาลงไปในโคลน
พวกโง่เง่าที่เอาแต่จมปลักอยู่ในโคลนตมนอกจากนี้พวกเขายังต้องการหยุดยั้งจอมเผด็จการแห่งท้องฟ้าอีกด้วยเผชิญหน้ากับความเร็วสูงสุดคุณแต่ต้องแม้แต่เงาของฉันไม่ได้ด้วยซ้ำได้เวลาปิดตาข่ายแล้วท้องฟ้าคืออาณาเขตของคุณแต่ตราบใดที่คุณยังกล้าที่จะลงจอดนี่คือถิ่นฐานของเราลงมานี่สิเจ้านกตายไม่ปล่อยปีกของฉันไปเถอะฮ่าฉันรอช่วงเวลานี้มานานแล้วรับการโจมตีสุดโหดเต็มกำลังนี้ไปนกตายในที่สุดเจ้าก็เจอคู่ปรับที่สมน้ำสมเนื้อแล้วฉันจะกัดหัวแกให้ขาดเลยจงถือว่ามันเป็นรางวัลที่ฉันได้มาจากการตกหลุมพรางของฉันหยุดจระเข้ตัวใหญ่ข้อตกลงของเราคือการช่วยคุณตรึงเขาไว้ในโคลนฉันไม่ได้บอกว่าฉันจะฝากชีวิตเขาไว้กับคุณตอนนี้เขาเป็นเฉลยของฉันแล้วฉันมีอำนาจเหนือชีวิตและความตายอย่าเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์กระดูกของคุณเปราะเกินไปยังคงดิ้นรนต่อไปถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถูกกินก็ตามนอกจากนี้เขายังต้องเผชิญกับความพิการตลอดชีวิตอีกด้วยฟังให้ดีคุณกำลังจะไปแล้วฉันจะยกโทษให้คุณแต่ถ้าแกกล้ามาคุกคามพวกเราอีกหรือยังคงหมายตาเจ้าตัวเล็กนั่นต่อไปแอ่งโคลนนี้จะเป็นหลุมฝังศพของคุณที่ถูกทำความสะอาดในวันนี้ปัญญาของคุณนั้นไร้กาจยิ่งกว่าจะงอยปากนกที่แหลมคมและหนาเสียอีกผมยอมรับความพ่ายแพ้ต่อลู่ตี้หวางที่โดนเตะ2 ครั้งครับฉันขอขอบคุณในความกรุณาของคุณตราบใดที่สัตว์ร้ายหุ้มเกราะหนาเหล่านี้คลายการยึดเกาะลงท้องฟ้าแห่งนี้จะคงไว้ซึ่งความยิ่งใหญ่ของพระองค์ตลอดไปคุณจะไม่แตะต้องเหยื่อของคุณอีกต่อไปวัวโง่ปล่อยเขาไปโอ้พี่ชายหืมจักรพรรดิแห่งโลก2 ขาสวรรค์ได้ระลึกถึงความเมตตาของคุณที่ทรงไว้ชีวิตข้าพเจ้าความรักอันลึกซึ้งนี้เผ่าเทพแห่งสายลมจะไม่ลืมเอาล่ะจระเข้ตัวใหญ่ชายคนนั้นประสบความสูญเสียครั้งใหญ่มากฉันได้เห็นแล้วว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดินมีลักษณะอย่างไรต่อให้คุณให้โอกาสเขาอีกสัก2-3 ชีวิตเขาก็จะไม่กล้าทำแบบนั้นอีกแล้วฉันจะไม่กล้ามารบกวนคุณในบึงแห่งนี้อีกเด็ดขาดคุณเอาชนะเจ้าตัวเล็กที่น่าทึ่งนั้นได้แล้วความคิดของคุณร้ายกาจกว่าฟันของฉันเสียอีกทีมของคุณอันตรายยิ่งกว่าบึงมรณะแห่งนี้เสียอีกเดินตามรอยเท้าฉันมาตราบใดที่ฉันยังเป็นผู้นำทางในบ่อโคลนแห่งนี้ไม่มีสัตว์เลื้อยคลานใต้น้ำตัวไหนกล้าแต่ต้องคุณหรอกกลิ่นที่ลอยมาตามลมผิดฝุ่นแห้งปนกับกลิ่นเลือดฉุนรุนแรงยังมีอีกอันหนึ่งความกดดันที่บีบคั้นจนทำให้สัตว์ร้ายทุกตัวรู้สึกหายใจไม่ออกเจ้าของที่ดินผืนนี้มันเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่อาจวัดได้ด้วยสามัญสำนึกโอ้พระเจ้าเป็นการจัดทัพที่แข็งแกร่งมากโล่และเขาสัตว์จำนวนมากถูกนำมาประกอบเข้าด้วยกันไม่มีจุดบอดเขาน่ากลัวขนาดไหนกันอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาตกอยู่ในสภาพที่สิ้นหวังเช่นนี้บนผืนดินนี้ไม่มีเกราะใดต้านทานฟันแหลมคมของฉันได้ฉีกมันให้ฉันหน่อย
มังกรกระทิงกินถั่วเวโลซิแรปเตอร์ยังมีไดโนเสาร์ทอริซิโนซัสตัวหนึ่งที่มีกลิ่นหญ้าแรงมากด้วยพวกสารเลวเลือดต่ำพวกเจ้ากล้าดียังไงถึงได้เหยียบย่างเข้ามาในวังของข้าด้วยกันดินแดนของฮานี่เป็นการดูหมิ่นพระราชอำนาจนี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆนี่คือสัตว์ประหลาดตัวจริงเลยในสายตาของเขาเขามองว่าเขาสัตว์ของฉันเหมือนกิ่งไม้แห้ง2 กิ่งทำไมฉันไม่มีแม้แต่แรงที่จะวิ่งหนีนี่คือรัศมีของพระเจ้าองค์เดียวที่แท้จริงบนโลกใช่หรือไม่เขาไม่สามารถโจมตีได้แม้แต่ครั้งเดียวแค่เหลือบมองมันทำลายความมั่นใจทั้งหมดที่เราสร้างมาตลอดทางไปหมดสิ้นการครอบงำของสายเลือดที่จุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในยุคครีเทเชียสอย่ากลัวว่าพวกเขาจะกลายเป็นคนไร้เหตุผลไปเสียแล้วอย่าลืมเราฝ่าฟันหมอกและหนองน้ำมาได้อย่างไรสัตว์ประหลาดตัวนี้แท้จริงแล้วคือเทพเจ้าแห่งยุคครีเทเชียสแต่ถึงแม้ว่าเหล่าเทพจะเสด็จลงมาในวันนี้ก็ตามฉันก็จะยืนอยู่ต่อหน้าพวกคุณด้วยเช่นกันตราบใดที่ฉันยังไม่ล้มไม่มีใครแตะต้องทหารของฉันได้แย่จังตัวที่ยิ่งใหญ่ตัวนี้คือพายุหมุนที่ไม่มีใครเอาชนะได้บนที่ราบคุณปล่อยให้ผู้ชายตัวเตี้ยที่ไม่มีขนขาแบบนั้นได้ยังไงขวางทางฉันถ้าฉันจะต้องตายฉันจะเป็นคนแรกที่พุ่งเข้าไปตายเองตัวที่ใหญ่ที่สุดจะมีเปลือกแข็งที่สุดชายร่างใหญ่โดนโจมตีเป็นคนแรกใครก็ตามที่คิดจะกินผู้นำฟันของพวกเขาจะต้องหักหมดก่อนฝูงมดโง่เง่าวันนี้ฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆเหลือแต่หนังกระดูกบดทุกอย่างให้เป็นเนื้อสับละเอียดห้ามเผชิญหน้าโดยตรงแรงกัดของมันนั้นหาคำตอบไม่ได้แรงดันแชสซี่ขนาดใหญ่วัวโง่ตัวนั้นพุ่งชนด้านข้างคุณปู่คนนี้วิ่งเร็วที่สุดในทุ่งราบเลยวันนี้ฉันจะเปิดโปงท่าแท้ของคุณตัดและหลบปกด้านข้างการกระทำของกลุ่มคนชั่วเหล่านี้มันเหมือนกับร่างกายที่มีร่างกายหลายๆร่างกายอยู่ภายในสัตว์ร้ายตัวเดียวกันฮานี่เป็นวิธีการล่าสัตว์ที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนี่ไม่ใช่กลุ่มอาหารธรรมดาอย่างแน่นอนโอ้มันเริ่มมืดแล้วเกมล่าสัตว์ควรจบลงได้แล้วกระดูกหักในโคลนกระจายออกไปแบ่งมันออกเป็นส่วนย่อยๆขนาดตัวที่ใหญ่โตมโหฬารของตี้ฮวาในตอนนี้กลายเป็นภาระสำหรับเขาแล้วห้ามเผชิญหน้าโดยตรงกอดเขาไว้แน่นๆการทำสงครามกองโจรจะทำให้เขาอ่อนล้าสูดหายใจเข้าแม้แต่คนตาบอดที่มีพละกำลังมหาศาลก็ยังไม่ได้กลิ่นควันไอเสียของผมเลยนี่เป็นการล่าสัตว์ของคุณใช่ไหมชนแล้วหนีชายร่างใหญ่และซุ่มซ่ามมาจับฉันสิการให้อาหารการให้อาหารการให้อาหารการใช้พละกำลังทางกายภาพเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะทำให้จงทำให้เทพเจ้าแห่งยุคครีเทเชียสองค์นี้ก้มลงคำนับอย่างแท้จริงหน่วยที่ไร้ประโยชน์ทั้งหมดล่าถอยกลับไปถึงเวลาที่ฉันจะเปล่งประกายแล้วเพื่อทำให้ทอนราชยอมจำนนเราต้องปล่อยให้เขาได้สัมผัสประสบการณ์นั้นก่อนอะไรคือความสิ้นหวังที่แท้จริงขอโทษนะคุณตัวใหญ่ฉันจะวางกับดักที่ยากมากๆไว้รอคุณเหล่าองครักษ์สัตว์ร้ายของคุณได้ละทิ้งคุณและหนีไปแล้วแมลง2 ขาฉันจะเคี้ยวแกเป็นชิ้นๆเลย
โลกกำลังกลืนกินฉันไปพลังของฉันทำไมฉันถึงหลุดพ้นจากโคลนสกปรกนี้ไม่ได้สักทีปล่อยฉันไปการดิ้นรนนั้นไร้ประโยชน์กฎของธรรมชาตินั้นโหดร้ายเพียงนั้นแหละเทพเจ้าผู้สูงส่งและทรงอำนาจการตกต่ำจากความรุ่งโรจน์นั้นก็ไม่ต่างอะไรกับกองเนื้อเน่าเปื่อยตอนนี้คุณมี2 ทางเลือกไม่ว่าจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างการรักษาศักดิ์ศรีของตนเองแล้วยอมให้ตัวเองจมลงไปในบึงโคลนตมนี้อย่างสิ้นเชิงส่งมาให้ฉันอย่างใดอย่างหนึ่งติดตามฉันจะช่วยให้คุณเอาตัวรอดในโลกที่โหดร้ายนี้คุณเข้าใจความโหดร้ายของดินแดนแห่งนี้ดีกว่าฉันเสียอีกราชา2 ขาชีวิตของฉันถูกคว้ามาได้เพราะคุณร่างกายนี้เป็นของคุณแล้วพวกเขาทุกคนมีกองพาเพื่อนใหม่ของเราออกมาผู้นำหยุดรถแมลงในดินทั้งหมดหยุดเคลื่อนไหวและมันคืออะไรมีบางสิ่งที่น่ากลัวกว่าทรราชคนนี้ถึง10,000 เท่าพวกเขากำลังจับตาดูเราอยู่เทอร์มิเนเตอร์จากยุค65 ล้านปีก่อนอุกกาบาตที่ทำลายล้างยุคไดโนเสาร์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้เองนี่ไม่ใช่ภัยพิบัติทางธรรมชาติเลยแม้แต่น้อยนี่คือธรรมชาติที่กำลังกำจัดสิ่งต่างๆออกไปอย่างรุนแรงแม้ว่าพระเจ้าจะทรงต้องการพาคุณไปก็ตามพวกเขาต้องขออนุญาตจากพลั่วในมือฉันก่อนทีมทั้งหมดฟังคำสั่งของฉันเราจัดขบวนแล้วออกทะเลไปเพื่อหาทางออกกันเถอะถ่ายทอดสดทางไม่มีเวลาให้กลัวแล้วภัยพิบัติระดับนี้ผู้ที่ถูกทิ้งไว้บนที่ราบจะถูกย่างจนกรอบและส่งกลิ่นเหม็นเท่านั้นคุณต้องไปที่ชายฝั่งนั่นเป็นสถานที่เดียวที่รอดพ้นจากการถูกยิงโดยตรงราชา2 ขาโลกกำลังลุกไหม้ท้องฟ้ากำลังถล่มลงมาฉันหันหลังให้ฉันมอบความไว้วางใจให้คุณนำทางเราไปสู่ทางออกทั้งทีมมีเป้าหมายเดียวกันเวโลซิแรปเตอร์ออกสำรวจชายฝั่งวัวโง่กับเจ้าตัวใหญ่คอยปกป้องปีกทั้ง2 ข้างอย่าล้าหลังจงก้าวไปข้างหน้าผู้นำไม่มีที่ไปแล้วมันกว้างเกินไปมีเพียงนกที่บินผ่านเท่านั้นที่สามารถผ่านไปได้ไม่มีใครสามารถผ่านมันไปได้เส้นทางหลบหนีถูกปิดกั้นอย่างสมบูรณ์และไฟว่อนพัฒนาเร็วเกินไปถ้าเราไม่สามารถผ่านศาลาสวรรค์นี้ไปได้ทีมงานทั้งหมดจะถูกเผาทั้งเป็นที่นี่ข้าคือกษัตริย์ผู้ไม่ยอมอ่อนข้อแห่งดินแดนนี้รีบเหยียบหลังเขาเพื่อข้ามสะพานไปคนตัวใหญ่เริ่มก่อนเซี่ยไต้หลงเดินตามไปขอให้พระองค์ทรงพระเจริญพระราชาของข้าฉันไม่ได้ปล่อยให้คุณตายคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะรั้งเขาไว้
น้ำลงนี่เป็นลางบอกเหตุของหายนะครั้งใหญ่ภัยพิบัติทางธรรมชาติไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะบนท้องฟ้าเท่านั้นยังคงอยู่ในทะเลฉันยังไม่ยอมแพ้ดินแดนแห่งนี้ไม่มีหนทางให้เราอยู่รอดได้เลยเราจะสร้างเส้นทางของเราเองจระเข้ตัวใหญ่และจิ้งจกยักษ์ย้ายนกตายพวกนั้นอยู่ไหนกันถ้าได้ยินเสียงฉันรีบออกมาที่นี่ราชาแห่งแผ่นดินผู้มีเทวดาสว่างไสวท้องฟ้าจะตอบแทนคุณสำหรับการกระทำนี้สหายที่อ่อนแอของท่านเผ่าเทพแห่งลมรอดชีวิตแล้วจีนผมกับภรรยากำลังไปฮันนีมูนกันครับพวกเขากำลังจูบกันอยู่บนก้อนเมฆแสงสีฟ้าของคุณเหมือนประทัดเลยมันระเบิดขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยเสียงดังสนั่นภรรยาของฉันพูดว่าหนี้สินที่ค้างชำระจะต้องได้รับการชำระคืนหยุดพูดเรื่องไร้สาระเสียทีรีบหน่อยสิฮันนีมูนของฉันยังไม่จบเลยฉันขึ้นเรือแล้วข้าพเจ้าจะแบกรับพระพิโรธของทะเลลูกชายเต่าฉันกำลังอาบน้ำอย่างสบายใจอยู่ในแม่น้ำแสงสีฟ้าของคุณทำให้ปลาของฉันหนีไปหมดแต่เหลาจือกล่าวว่าฉันต้องตอบแทนความกรุณาของคุณคลื่นวันนี้ฉันจะบุกไปพร้อมกับคุณทีมทั้งหมดฟังคำสั่งของฉันกระโดดลงจากหน้าผาเพื่อขึ้นเรือถึงเวลาสิ้นสุดของ65 ล้านปีแล้วเราจะไม่มีวันยอมแพ้